ไปเก็บสกิลไฟตรงนี้ก่อนทีมอยู่ไหนวะขึ้นไปเลยทีมอยู่ไหนวะมันเปิดเล่นตอนโค้ดเบต้านี่ อะไรวะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เคยแม่งติดกันเลยนี่ว่ะ เออ แล้วก็จะปลดล็อกไอ้ตัวหมวกคาร์บอยขาว แล้วก็ปลดล็อกอีบอสใหญ่ของหมวกคาร์บอยขาวอีกที ใช่พี่ต้องการไปผมลองบอกเขาไว้แล้วเดี๋ยววันนี้เราอาจจะเคลียร์พวกนี้ให้หมดเลยก็ได้ครับ กูก็ทำพี่อิดไม่ไปนอนมันก็ทำได้ เพราะมันเหลืออยู่2 คนเองนะเราจะไปกดล็อกไอ้ขโมยขาวอ่ะ ก็ใช่ไงก็ถ้าพี่อิดไม่ไปนอนมันก็ทำได้ ยิ่งจะไปโทษอิดเดี๋ยววะทีมไม่อิด เป็นทีด้วยความงงไม่เข้าใครออกใครเว้ย โทษแฟนอิดดิแฟนอิดตรงแงโทษอิดไม่ได้หรอกแฟนอิดตรงแงเรื่องขี้เลย เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ดังหรอกพูดเป็นลางอย่างเงี้ย ถ้าดังมานี่ ตรงนี้เก็บยังวะ นอนตรงนี้มีปวดท้อง ยังเลย ยังไม่เก็บก่อนแบบเป็นทางผ่านจริงเราฟ้าไปก็ได้ เป็นเมน เอาหอไป เฮ้ยทำไมฮอมันยังบินอยู่วะ Target spotted. เครื่องดีเขาเนี่ย Got a third. I got their Jenny over here. Target number 3. สไนเปอร์จงสถิตอยู่ที่ตัวท่าน มันแอบอยู่หลังนั่นนี่ยิงไม่โดน That's 5 tangos. อ๋อแม่ยังไม่เลิกไหลเอาโอ้ยดิ้น We got some light panels over here. ยิงเสาเสา That was fucking close. ยิงทำไมตัดไฟก็จบแล้วยิงก็ได้ มันเหลือกี่ตัว Number 5. ยิงตัวห่างก่อนยิงตัวนี้เก็บมัน He's dead. 2 ตัวนั้นปล่อยมันเดินมาก่อนอีก3 ตัวนี้มองไม่เห็นว่ะ มันอยู่ข้างใน ดูจะเก็บไป2 ตัวนู้นก่อน เดินไปไกลแล้ว ไม่เดินกลับมาแล้ว มันเดินกลับอยู่นะแต่ไม่รู้ อ้าวเฮ้ยยังมีตัวอีกอะเนี่ย มีตัวอยู่ตรงไหนวะดูไม่หมดอ่ะ เลยเข้ามาระยะไกลไปว่ะเดี๋ยวแม่งได้ยินเสียง ต้อง200 เมตรขึ้นไป อะไร200 เมตร ไอ้สไนนี่ไงต้อง200 เมตรขึ้นไป สไนพี่ใกล้ๆมันก็ยิงได้เพราะพี่เอาสไนเบามา นี่ไง มันยังไม่รู้สึกอะไรเลย We're cool. We're cool. หมดแล้ว อยู่ข้างในหมดเลย ตรงไหนล่ะโดน เราจะไปด้วยปืนเวกเตอร์ ไซส์นี้ขนาดพกพา I'm looking at a small group of tangos. เดี๋ยวละตอนนั้นอ่ะยิงได้ไหม ไม่ได้อยู่ข้างในหมดเลย He's history. เอ้ยมีรถมาเฮียรถ มีแวะจอดอีกไม่เป็นรีใคร ไอ้ฮีย ทีม ยิงผมเหรอแม่งเห็นเฉยเลย ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งก็ขับขึ้นมาบนตีนมาก That's one down. Christ almighty. ไม่คันแล้วไหนก็ลั่นแล้วล่อมันเลย Frag out. Come mierda, culeros. อยู่ๆแม่งก็ขับขึ้นมาเช่ย ไหนก็ตามมันแล้วกัน ยิงรีบลงไปกันดีกว่าอย่างเงี้ย โอ้ยมาเนียนๆแล้วนั่นแหละ อยู่ข้างหลังมีตัวนึงในทีมหันหลังเห็นไหม I got mentions of a Come on, meeting come on, between come on, Cheeto's come on. agents and ข้างล่างนู่นเลย location. We need to advert ไปรีบ approach เก็บ and รี stay บไปรีบ down. เก็บรีบไปเดี๋ยวมันมาอีก Got an address for the hotel where the assistant to the agent checked in for the night. Assistant to the agent? These showbiz stuff sure like to bring an entourage.
หน่อย Whatever. Let's find this assistant. Chances are he'll lead us to his boss. นั่นไง Hooah. This is a commendation. Looks like it came from a box of cereal or the Air Force or something. That's a kill. รถอะไรไปก่อน หนีไปบนแล้วไหม วิ่งมาข้างบนตั้งนานแล้วเนี่ย ไปเอาฮออิดเร็วขึ้นมาเลยอิดรถมันมาเพิ่มแล้วอิดออกมา คอยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ไปก่อนเลยพอดู ทีมรอพี่ด้วย เดี๋ยวไอ้ฮอมันดิ้น Second target right there. Finding a small group of tangos. แล้วทำไมกดลงมันขึ้นวะเร็วพี่อู้ ไปเลยเดี๋ยววาร์ปตามไป ไม่ได้ตรงนี้น้อย That's it, we're clear. ไป รอดละ ไปไหนเนี่ยมาร์คดิ แบบนี่ไงดาวเนี่ยสกิลเก็บยัง อย่าง เนี่ยเราแวะตามทางเนี่ยระหว่างไปเนี่ยได้หลายอันเลย เดี๋ยวมันไกลไปเปล่าวะถ้าจะแวะตามทางมันจะไกลไปเปล่า ต้องปอกรับไปยิงไม่ได้ ตรงนี้เลยเก็บยังได้ยัง ส่งโดนไป Drone ยิ is ง up. แล้วยังยิงแล้วส่งได้ดูจุดใกล้ๆกันเผื่อไม่มีคนจะได้โดนจอดได้เลยทำไมไม่เห็นวะ มันอยู่ในตึกกันวะ น่าจะใช่ไม่เห็นข้างนอกเลยวันกลางคืนนะเว้ยมีโอกาสที่มันจะอยู่ในตึกกันเยอะมาก ใช้สกิลมาร์กดิมาร์คทะลุอ่ะที่ใช้ดาวเทียมมาร์กอ่ะ อ๋อ Looking at a small group of tangos. ไม่ได้คิวนะไม่ได้ เอ วะ อ ขับฮออยู่กดไม่ได้เหมือนกัน ฮอกดไม่ได้มั้งต้องลงเจอตัวเดียวเองเนี่ยจับความร้อนก็ดูไม่ได้มันอยู่ในตึก Eyes on a small group of tangos. เจอตัวด้านนิดหน่อยแล้ว Looking at a small group of tangos. เรื่องของเดินลงตรงนี้เลยก็ได้ทีมลงเองเนี่ย กำลังแลนดิ้งอยู่ เอาเลยเอาเลยเอา เป็นไรตายวะเนะ มีชีพ โดนรถชนอีก Hold up. We got hostile activity. รถ NPC นั้นยากแท้จะอย่างถึงเนี่ย มันยิ่งกับชนก็ชนบางทีมันอยากเบรกมันก็เบรก ใช่ไม่บางทีไม่จะชนไม่ขับชนเลย บางครั้งมันก็ ที่ เบร มัน ก เห็นเรายืนไม่มันเห็นเรายืนอยู่ไม่ขับชนเลยอะตอนแรกมันเบรกอยู่ใช่ไหม โดนมันจำเลย แล้วแต่อารมณ์มันอะยากจะอย่างถึง แต่ถ้าเป็นพวก AI พวกนี้มันชนเอาแน่นอนนะแต่ NPC ไม่อารมณ์ยากจะอย่างถึง ใช่ บางทีก็ชนบางทีก็ไม่ชน We got a few Sicarios here. Close to that nasty looking dump. Marking a tango. He's close to that local. มี2 ตัวในทีมข้างในเฮ้ยมันเห็นไอทีมไม่เข้าอีกประตูไอทีมเข้าประตูนี่เลยพี่เข้าประตูมานั่งอยู่หลังประตูนั่งอยู่หลังประตูอะ แม่งเดินออกมา จับเทคดาวน์แม่ง พลิกดาวเลยพลิกดาวเลย รอบเดินออกมาข้างนอกอ่ะ มันไม่ออกมาเลยแม่งยืนอยู่คาประตู พลิกดาวเลย เข้าพร้อมกัน เข้าแล้ว เข้าแล้วเหมือนกัน แล้วดาวอยู่ไหนเนี่ยมีแต่เอกสาร อยู่บน
ฮียแม่งยืนตรงบันไดพี่โจอี้ เอาเอาเชี่ยเนี่ยเอา I got one narco. Okay, หมด we're แล้วหมด still แล้วไป This metal has a coca plant on it. เดี๋ยวก็ That's kind of cool. Eyes in a small group of tangos. Hostile down. กินเกิดยังมาเก็บคิวคิวอยู่ข้างบน Who are you? Why the hell are you calling me? People call me El Cardenal. What kind of name is ด้าม that? You sing like religious songs or some ไป shit? เลยใช่ไหม No. Escúchame, นี่หลังนี่อะไรอยู่ข้างบนเนี่ย I เอายัง am the เอายัง religious advisor for El Sueño Oh, at the Santa Blanca cartel. For heaven's sake, I baptize you in the sacrament of เฮ้ย Santa ทีมเรา Blanca. ว้าไป ที่นี่เลยดีกว่ามั้ง I can't remember that. ก็ว้าไปดิ ไปเควสเลยดีกว่ามั้ง Contacting you so that we can เพราะว่าถ้า coordinate แวะ your เก็บไปเรื่อย message นี่ when you come to นานเลย Bolivia. อะ Hey, wait. เออ Respeto a la Santa เอา Guardia en เควสไหน every ก่อน temple เควสนี้แล้วกันเนี่ย You get intel on an air traffic controller working. ก็เอาเควสที่ใกล้ที่สุด ถ้าเราไล่ไปเก็บทีละอันทีละอันนานอะมายัง ม้าเนี่ยจอเขียวเลยเนี่ย เดี๋ยวเชียวเรา ไดวิชั่นไงจอเขียวไง ไหนมันใส่ในวิชั่นตรงไหนวะไม่เห็นใส่เลยแว่นรุ่นใหม่เหรอ เออแว่นรุ่นใหม่ มันเป็นแว่นกันน้ำรุ่นใหม่ มีไดวิชั่นในตัวแล้วก็มีอินฟราเรดด้วย ดีมากมีทุกอย่างเอาไว้ทีม ฮะ กิดไม้เนี่ย ยิงปืน That's a kill. ไปจ้ำหน้าเกลือดีกว่า เอาเขาเลย เนี่ยไปจ้ำกองเกลือ โชว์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  ว้าว แพะเป็นไม่ตายเว้ยสไนเปอร์ก่อนสไนเปอร์ก่อน ยังไม่เห็นสักตัวเลย Sniper out there. ยังไงแล้ว ยิงดิ ด้ามนะ Target down. กำลังขับรถอยู่ เอ๊ะตรงนี้มันมีแจมปะวะ จำไม่ได้ ไอ้สัสเลยไอ้เหี้ยแค่เนินแค่นี้มึงก็ตกล้มแล้วอ่ะ เฮ้ยอีกทีมันยังไม่ตายเลยเมื่อกี้ ไอ้ตาย อืม มันหกขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินใกล้ไปแล้วมีตัว เนี่ยตาย Hostile down. กูว่าเลย ตายเลยวะมีแจมเว้ยทีม Drone's fucked up. Jamming us. ขอขึ้นที่สูงก่อนขอขึ้น เป็น ที่ จ สู ริง งก่อน พี่โจอี้เคยเห็นมอเตอร์ไซค์โดนัทเปล่าม องไปดูนะทำได้ด้วยวะ นี่ไงทำอยู่เนี่ย เห็นมัน ไหนดูดิ นี่ไง ดูนะ นี่ไง I got a support prime. โอ้ ผมโดนมาชุบไปไหนแล้วว่าโดน ชุบเชิบอะไรหรอชุบได้หรอมั้งไม่มีใครเห็นแล้วมั้งเนี่ย มันเห็นนะที่มันขึ้นทันอยู่นะ เอาเลยหาตัวก่อนแป๊บแป๊บตัวมันดูไม่ได้โอเคเจอ I แล้ว got eyes on another one. เดี๋ยวขอคิวก่อนเอ้าเสือกหลบไอทีมคิวอีกตัวเนี่ยในห้องเนี้ย ฮะ คิวอีกตัวเนี่ย ทีมกำลังแว้นอยู่ ผมอยู่ไกลเลยกำลังแว้นอยู่เลย ทุบก่อนที่ เดี๋ยวคิวก่อนมันเห็น กำลังแว้นอยู่เลย เกียร์ไปข้างบนมันก็ไม่เห็นแล้วแต่ไหนไอ้ทีมตายคน อ้าว บ้าเลย เหี้ย บ้าเที่ยวกูเลย God damn. บ้าเที่ยว จะไอ้นี่ไง จะแบบจ้ำไปแล้วก็กดแล้วกระโดดออกจากรถกลางอากาศแม่งแบบปรับตายเลยฮะ Long enough. ถ้ามันตายทีมไปเกิดแคมป์เลยนะ Drone signals เฮ้ยโดน jammed. ใช้ไม่ได้ แจมมิ่งเลย มีแจม Tango number 3. Deploying drone. Damn drone ain't working.
ล่าง Target number 2, there. I got another tango. Third target. อยู่ตรงนี้มึงไปจอดอ่ะ เคลียร์ดิเคลียร์ดิ โอ้ยนี่ไง นั่นน่ะ Target eliminated. That was fucking ว่าง close. Hold up, they're gonna spot you. Wounded that bird, on patrol. Watch out, there's a third one. มันให้ทำอะไรวะเนี่ย There's แย่ a ห third นึ่ง one. ข้างมาแล้ว อ๋อม่วงมา เราอย่าไปปล่อยไอ้นี่แล้วกันนะอย่าไปปล่อยฝั่งเรานะให้มันติดคุกไว้กันนะดีแล้ว ไม่เห็น เดี๋ยวแม่งโป้งป้างไอ้เหี้ยวันนี้แม่งชอบโป้งป้าง That's a มา kill. ลั่นก่อนเดี๋ยวมีมึงนะอย่าเพิ่งนะ ไม่เห็นอ่ะตัวเนี้ย That makes 5. โอเคมาร์คได้แล้วหาที่มาร์คได้แล้ว Here's target number 5. นั่นไงแจม พี่ถูกมาร์คได้แล้ว That makes 5. Count is now นี่ 5. ตรงไฟฟ้าอยู่นี่ I got eyes on a mounted weapon. ไหนวะไม่ได้อยู่แถวนั้นนะด้วยดิ อ้าวพวกปิดเองใช่ไหมเนี่ย อืม เฮ้ยมึงเห็นใครวะพี่เหรอเห็นพี่เหรอ Just spotted one with submachine guns. We're cool, we're cool. I got a target carrying submachine guns. Signal's all bad. They're jamming the drone. เฮ้ยเห็นไรเนี่ย Drone's not Fight up, working. bro. We're being jammed. ใช่ไหม ไม่มันเห็นมันยังไม่เห็นหรอกแต่มันแค่เดามันหนีวะ นึกว่าไฟดับ ไม่เห็นหรอกมันแค่สงสัย Drone signal's jammed. I can't see or hear a thing. Estos cabrones ya llegaron para ayudarnos. Van llegando al lugar donde estaba el enemigo.อะไรวะยิงใครก็ไม่รู้เนี่ย บ้านไม่เห็นโอ้ยอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยิงเลยใช่ไหม ไหนมันก็เห็น ยิง แล้ แล้ว วก็ปล่อยทำลายตัวแจมไหมน่ะรอตีนให้อยู่ประมาณ2ตัว ตายแล้วมันตัวแจม Frag out. 4-4 เท่านั้น I got the demo set. ใช่มันมีตัวอยู่ตรงนี้ Copy that, Yankee. We got rebels going down to the cartel. You wanna get some? Helicopter, get down.
ติดกำแพงที่ดาวไม่ได้เอาไอ้แดงยิงไอ้ม่วงเรียกไอ้ม่วงมาอีกทำไมติดกำแพงติดกำแพง CQC ไม่ได้ ไม่ถึงให้ทำอะไรที คุยอยู่เนี่ยกำลังคุยอยู่ เสร็จแล้วนี่ไง ทำอะไรต่อน่ะ ทำอะไรวะ มันจะท่านเช็คพอยต์เองมันมีอะไรให้ทำต่อเนี่ย แฮกข้อมูลไอ้เหี้ยหอมม่วง Shots fired. Need ads สีแดงมันยิงเลย เข้ามา ไปไหนต่อน่ะ400กว่าเมตร I'm looking at a small group of tangos. Shots fired. Need ads on each cartel. มึงนี่ก็หาเรื่องจังเลยเนาะ Hostile down. Eyes on a small group of tangos. Jesus. ไหนว่าไอ้ทีม นู่นไง400กว่าเมตรอะ ใกล้ๆเองเนี่ย ใช่ใกล้ๆอะ 400ถึงอยู่นะ ทำไมฮอมไม่ตกสักทีวะ เอาปืนอะไรยิง Tango 5. สไนป์ That's a kill. ตกแล้วไงไปเลยผมกำลังล่อเหยื่ออยู่บนหอคอย ไปคุยดิ Perdimos contacto con el enemigo. Salgan del servicio. โอ้มาเครื่องบินไปส่ง อ๋องั้นรอเลยแป๊บกำลังไป คนกลับเครื่องบินเก่าๆว่าคันนี้ไม่ขนาดแบบพอยังพอว่าอยู่ ขับเครื่องบินใช่ไหม ไอ้เครื่องบินอันเล็กข้าง จัดไป Unidad bird on patrol. Watch out. เครื่องบินอยู่ในโรงเก็บอ่ะ We're clear. ใช่ใช่ อีทีมมาดิ ติดอยู่บนหอคอยไปเลย จัดไปมีตำรวจไปถอยไปถอยครับ มันถอยไงวะถอยไม่ได้ Tango number 3. โอ้โห8 กิโลเฮ้ยมันมีที่ตายดีกว่าคือไงเนี่ย มี ที่ต่ำเนี่ย ตายเต็มเลยอะ เนี่ยโดนล็อกแล้วไม่ออกไกลสัตว์เลย ในฐานแม่งโล่งมาก ตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว นี่ไม่บินค้าเข้าลำเอาอี้ไงลงไปจอดเนี่ย ลงอะไรวะอยู่บน Should have checked the duct tape on this crate before แหล takeoff. กกันดิ Sounds like the wings are ที่ about ต่ำ to ไม่ come เฉ off. ย Should have jacked a newer plane, boss. Hell of a thing to risk millions of dollars of blow on a plane that would just barely stay in the air. Nah, Reed's being smart using shit planes. ถ้ามัน He จะบอก loses a ว่า flight, the plane doesn't cost much to replace, and nobody notices a bush plane that looks like every other bush อะไร plane. ใส่เครื่องบินไว้น่าจะคนลำใหญ่โอ้โห ต้องผ่าดงนี้ไปเนี่ยยิงดิออกเลยไหม ต่ำนี่ มัน
มีเวลากำหนดอยู่แล้ว มันผ่าดงมันไม่ไปนะนั่นไงเรื่องเจอแล้วนะ โอ้โหไอ้ภูเขานรกนี่เอง บอกว่าพ่อ นั่นไงมาแล้วนั่นจะทำร้ายผม เจอเมียแล้วยิงโดน เฮ้ยไม่โดนโอ้ยทำอะไร 2 เมตรหลุดรอดไปได้ ไม่โดนผม เมตรที่ 3มาแล้วโจ นี่อาชุบเป็นไง ที่ 4ไป ไป ฝั่งละ ยิงกูยังไงโดนกูหรอก บินล่อให้หน่อยดิวะ มันเด็ดตลอดอย่างนี้มาดิ ต้องลงต่ออ่ะเฮ้ยโดนล็อกแล้ว มันคงล็อกหมดเนี่ย เดี๋ยวขออ้อมไปจ่อยทางแล้วกันทางรถสีร้ายอยู่เลยค่ะ เนี่ยลุงจอดได้ อ้าว ทางเช็คพอยต์ ยังไม่หมดอีกเหรอวะนะ ทหาร คอยอะไรวะยังไม่ได้จอดเลย ขึ้น อะไรโอ้โหจะโดนอะไรเนี่ย ต้อง เยี่ยมันขึ้นมิชชั่น I'm looking at a small group of tangos. เลยนะรู้ตัวป่ะ Tech to see a team of Sicarios here. Eyes on a Over small by the group of parking tangos. area. Got eyes on the buyer. Careful who you shoot. We still need that scumbag alive. Shit, the buyer's on the Or move. else he's making Get a run after for him. it. ยิงรถไปดิ ¡Puta madre! ¡Métanle de verga todos esos เรียบร้อยอิดยิงที่เหลือหน่อย อิดฝากยิงที่เหลือด้วยจะลงไปจับมันแล้วมันทุบเลยคัน ไม่อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเหี้ยโคตรไกล อิดอย่ายิงมันอิดอย่ายิงมันอิดอย่ายิงมัน ไม่มีเอาไว้เจอเลย Coopere todo salto al bien. Clear. Clear How over you guys here. holding up? Got these fuckers. เอาคุยเหรอเอาคุย Pero por favor, no me lastime. I'm just a businessman. Boston Reed, where is he? I don't know where he is, okay? อีกทีมาเร็วนะ Everything goes through his middleman. I make an order and he delivers it. That's it. In order for what? People, okay? Men, women. Last time I came out short, it was a rush order, and I didn't have enough money on hand. Had to wire the rest to one of Reed's bank accounts. Motherfucker was pissed. But what else could I do? I want the name of the bank and the account number. Sure, yeah. I'll write it down, and then we're done here, right? You go your way, and I go mine, right? Starting ทำไม to มัน put จ the อด pieces นิ่งอยู่คันนั้น together. I'll upload the bank info เอา to แกะซัพพลายจอดนิ่งอีกแกะ and the list of villages targeted by Reed's มัน people. ช่างเย้ายวนยั่วยวนใจจริง Solid leads. ๆ แล้วแม่งจอดหลังเขาด้วยเชี่ยมาก เก็บมันมาเก็บมันมา ไม่มีมุมยิงอ่ะมันจอดหลังเขา เดี๋ยวพี่อาพานี่ไปใส่เครื่องบินเล่น ¿Qué hace, compa? Leave me alone. กำลังไป ซื้อเครื่องบินให้ด้วยไป มันจอดนิ่งจริงเนี่ยแต่มันต้องตีกับแก๊งม่วงแน่ๆเลย This is Bowman. I've been working on the intel you got from Kwani, and I think I've got a line on Reed. เห็นรถสะพายละ Let's hear it.
ได้เวลายิง Security camera footage at Reed's Bank with suspected Hey. human traffickers operating around the village. ทำไมยิงไม่พังวะ Got 2 hits. จอดนิ่งอยู่ Brothers อ่ะ Carlos and Hernando Guerrero. เดินไปเก็บเลย AKA Los Enterradores. The Undertakers. Nasty. ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลย They specialize in ไม่ snatching มีเหี้ยอะไร people เล right ย out อ่ะ of bed. ได้บี If พี half of อ่ะ what the locals say about them is true, ใช่อย่างนั้น fucking monsters. We're sure they're working for Reed. They withdrew funds from the bank ไอ้ account เหี้ย you รถ gave มัน them ก็ยัง yesterday. ใหม่ คันไหม Find these assholes. Triangulating off their cell phone. ๆไปไหนต่อ Then the team is เฮ้ยเดี๋ยวเราไป กลับไปที่เดิมเลย เออ นี่ไง ไปที่เดิมดีกว่า Got it. ใช่ปะ Sending you his ฟาสทา location. เวลมันง่ายกว่าไหมไอ้ขาวๆนั้นเนี่ยภารกิจใครวะ Carlos is the จุด dumb ไหน one. อ่ะ It's his แต่ brother. ว่าทำไมขาววะ มี2จุดอ่ะ ทำไมขาววะ เฮ้ยเราทำไปแล้วไงทีม ผมยังขึ้น1/6เอง ไม่อันขาวๆเราทำไปแล้วไง เอ้าเหรอ1/6เหรอ ทำไปตอนไหนวะ ยังไม่ได้ทำเลย ใครทำแบบว่าอิดขึ้นเลย2/6 เฮ้ยทำไมภารกิจแม่งโผล่ขึ้นมาเต็มเลยวะเนี่ย มันจับไอ้นั่นได้มั จะทำมาไหน ไง จะทำมาไหนก่อนนี่ โซนกันเปล่า ทำมันใกล้ก่อนเนี่ยจุดซีอ่ะเอารถไปดีกว่าไม่ต้องฟ้าไปหรอกเราไปแบบธรรมดาบ้าง Unidad bird approaching. Stay down. ไกลแล้วเนี่ย ให้ทีมมันขึ้นมารับดีกว่า อะไรวะ ทีมรองั้นเดี๋ยวเราลงไป นั่นอันนั้นพี่อิดขับรถอยู่ เอา เดี๋ยว ที ผม เดียว เออ ช่วยทีม ตั้งขับรถอ่ะ ไปทีมเรานี่ดีกว่าอิดมันไปแล้วเอานี่เลย Ask Pacatari to send some fuel. Oye, we got your ล helicopter. งอย่างนี้เลยดีไม่ลงใส่หัวเราไปแบบเสี่ยงๆดีกว่ามีลูกสอย รถแม่งแรงเที่ยแม่งเบรกจริงแม่งปัดเลยอ่ะอ้าวเที่ยอยู่ที่อะไรเนี่ยอยู่ที่เฮ้ยอยู่ที่รถหายว่ะ เย่โดนไปแล้ว1 นัด ตุ่ม มีอยู่ดีๆรถหายด้วย ๆนะอยู่ๆก็เหลือง อยู่ๆก็ขาวภารกิจมึงยังไงเนี่ยเหี้ย ไอ้เนี่ยนั้นมีตายมีรอยข้ามไป ยิงกูเนี่ยหายได้โอ้3 ลูกโอ้โหชิดจะหลบยังไง ไม่รู้สินะ ลูกเดียวพอว่ามา3 ลูกจะหลบยังไงไม่ตายหรอกแค่นี้ไม่เราตายได้หรอก ที่ขับรถอยู่ดีรถหายเว้ย อะไรหลุดตัวหล่นจากรถปะล่ะ หล่นดิ ไปยืมรถหน่อยจ้า ไอ้ ไม่ อ จ ยู่ อด ดีรถหายอันนี้อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวอ้าวใครเตะมา อะไรวะ คันนี้ดีกว่า เฮ้ยเรานั่งรถหมวกแม่งทะลุลูก No, รถ fine. You relax. I'll drive. นั่งรถธรรมดาหน่อยวะโอ้ ธรรมดานั่งไม่เป็นโอ้โห ลงไปตายไหมเนี่ยตายไหมทีมมาขอไอ้ทีมมาขอขึ้นปืนอ่ะยิงปืนยิงจอดก่อนทีมไม่ต้องไปทำเพิ่มนะ เอาให้มันเรียกเป็นรถแบบนี้นะคนเลยเรียกมามันเล่นได้แต่หอวะทำไมไม่เรียกรถไม่ได้วะ มันแล้วแต่แมปเปล่า ไม่ใช่นี่ไฟวิชั่นอ่ะถ้าไปทำมันจะเรียกพอมันขั้น3มันจะไปเรียกฮอไง ของผมเพิ่งอะไรเอง ขั้น2ก็เด็ก โอ้ทำอีกอันนึงก็ขั้น3แล้วอะ เก็บ ทำ ไว้อย่าไปทำเลยครับจะเรียกรถไม่ได้
มันน่าจะเลือกได้ ไม่รู้กดไงดิ แล้วใครมาอะไร ลงไม่ได้กดลงไม่ได้ เดี๋ยวมันเกยอยู่ ไปกิดทางเลย แล้วมันจะพังแล้วเว้ยพังเลย เอาแรง รถเราอึดอยู่เราไม่แคร์เชี่ยอะไรเนี่ยเสาเหล็กโอ้ สุดทาง แร เลย งกว่า สุดทางไหนกัน แต่รถนี้มาคับไม่ได้ตายเฮ้ย Soldados enemigos rompieron contactos y se retiraron. Es hora de terminar la misión. เหมือนยางแตกหรือไงวะเนี่ย อะไรนะ ก็ไม่ได้แตกนี่หว่า อะไรไม่แตก เหมือนยางแตก แต่ไม่แตก รถแม่งเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว ไอ้สะพายอยู่หน้าทีมไอ้เนี่ยสะพายเปล่าไอ้เนี่ยสะพายบั๊ก จอดอีกแล้วเหรอ เอา เฮ้ย เชี่ยอะไร ดี๋ เนี่ วย ทีมลองจอดดิมันขยับเปล่าไม่ขยับ สะพายบั๊ก เราจะเข้าไปข้างในได้ไงวะ อันนี้ โอ้ยทหารบานเลยนี่หว่า ยังไง มิชชั่นเฟล อ้าว Trying to get away in the truck. ต้องสเตลเข้าไป เนี่ย ไปแล้วเราคุมเชิงอยู่ข้างนอก The drone is up. เอ้าไม่เห็นขึ้นอะไรแล้วอ่ะ ตาม เอาหายเลย ขึ้นอยู่ ไม่เห็นอะไรเลย อ๋อเพิ่งเห็นละ เนี่ย มาแล้ว แต่เพิ่งโหลด Got another tango. เข้าทางไหนได้บ้างวะ Tango number เนี่ยตรง 3. นี้มันมีป้อมยิงครับนั่นมี The guards are letting cartel vehicles inside without inspecting. เข้าข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวทำลายไฟมันเดี๋ยว All ประตู back ก็ to the เปิด road, hijack a car or truck and roll into the depot. I spotted cartel trucks outside the depot. Let's do this. ไกลไปไม่ต้องดู อะไรเนี่ยไม่ขึ้นบอส ทีม หืม ไปขึ้นตึกนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่จะมาร์คให้ตึกเนี้ยเนี่ยตึกเนี้ย มีทางขึ้นเปล่าเหอะ ไปไม่รู้มีทางขึ้นไหมขึ้นเลยตึกเนี้ยคุมเชิง He makes 10. นะมันให้บอกทำอะไร ตึกมันขึ้นไม่ได้ นี่ดิ เออ เอ้าแย่เลย Fuck, man. ฟ้ามันดับเนี่ยพี่ อ๋อยังนี่ยังไม่ดับ ถ้าดับประตูจะเปิดยังหาไฟฟ้าไม่เจอเลย ผมเจอแล้วเนี่ย ตรงไหนอ๋ออยู่ข้างหลังเลยไม่ถึงว่ะ Just spotted one with submachine หลัง guns. สุดเลยอะแล้วไม่ดับเหรอ ไอทีมเอาโดรนไประเบิดเนี่ยทีม Shit. เอ้าเป็นไรอ่ะ
ก็ประตูไม่เปิดแล้วไง อ๋อโดนมันระเบิดอยู่กลางอากาศก็เลยงง Fuck, man. เหมือนมันให้หาเป้าหมายให้เจอ He's history. ตรงนี้ก็มีทางแอบเข้า แอบเข้าไปแอ Okay, บเข้า we're ไป still good. ต้องหาเป้าหมายให้เจอก่อนอยู่ตรงไหน อินระวังเยอะเลยมันเห็นใครวะโอ้โห เอ้าเที่ยอะไรเนี่ย นั่นดิ ไม่ทันเข้าเลย ใครวะ มันเห็นอะไรแวบๆเปล่า ไม่รู้อ่ะงงมากเลยงงอยู่เลยมันมีรูไหนให้เข้าไปแอบเข้าทางนู้นกันดีกว่าปะ ตรงเครื่องไฟฟ้าอะไรเนี่ย ไปแอบเข้าทางนู้นกันข้ามถนนนี่โคโดนรถชนมากเลยอะไรวะ ไอ้ม่วงไง โอ้โหมีเจอศพใครในบังเกอร์หรือเปล่าเมื่อกี้มันก็เลยเลิก มัน อีกโดนเน้นม่วงไล่ใช่ไหม ไม่มันวิ่งข้ามไป Second target, right there. Eyes on a third. Eyes on a cartel heavy machine gunner. Next to the container, see? ไหนรูเข้ามีไหมเนี่ยเหรอ ตรงที่หมอบอยู่นี่ไง Count is now 5. เห็นว่ารูเข้าของแท้เลย ปัญหาคือภารกิจอยู่ไหน Deploying drone. อยู่ใต้ Looking ดิ at น a small group of tangos. ไม่อะที่นี่ไม่มีใต้ดิน เคยเข้ามาแล้วมาเก็บของแล้วนี่ มันต้องการให้เราหาอะไร อะไร enter the อะไรวะ data หาคอมพิวเตอร์เปล่า ขโมยข้อมูลแบบให้มันรู้อะไรเงี้ย I got 2 แต่เรา security. ยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหน ถ้ารู้ที่แน่นอนอยู่ตรงไหนก็น่าจะได้ Eyes on a small group of tangos. Dạ. มันเห็นอะไรอะ ไม่รู้ดิ นี่ดิ ข้างหน้าฐานนั้นมันเห็นอะไรสักอย่าง ใครเอาโดนโดยบินชนมันหรือเปล่า ไม่โดนกันเลย น่าเห็นพี่นี่แหละ โดนลงไปปุ๊บ แม่งอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราสำรวจให้ทั่วก่อนค่อยว่ากันดีๆแอนซิด แม่งวิ่งเข้าไปชาร์จไม่ทัน ติดออก เกิน2 ตัว รถบรรทุกอ่ะ มันให้ดูรถบรรทุกไอทีม เห็นไหมชื่อเฟซมันเขียนว่า เออ There's a third ค้น one. หาสินค้าไอทีม
จะรู้ได้ไงเนี่ย Drone is อย่าบอกนะว่าให้เข้าไปวาง C4 แล้วระเบิดหรือเปล่า Another tango. Count is now 10. สงสัยต้องพึ่ง YouTube อีกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ไม่น่าจะพึ่งหรอก สินค้าอันไหนวะ ก็เห็นรถบรรทุกเยอะแยะไม่เห็นจะมีขึ้นบอกอะไรสักอย่าง นี่มัน นั่นดิ เนี่ยเจอรถขนฟาง3 คันเนี่ยที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ย เห็นป่ะไอ้รถที่มันขนฟางอ่ะ ต้องลองดูอ่ะเราจะเข้า I ไป think ไง small นั่น group เนี่ย tangos. ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไอ้ที่มันบรรทุกฟาง เราเข้าไปได้เราต้องเข้าไประบุ ที่ตร ว่าง ไหน นี้ เป็ ก่อน นสิ นะ นค้า เข้า Looking at a small group of tangos. จะเข้าไปยังไงแค่นั้นแหละไม่ให้มันรู้อ่ะ แต่ไม่งเยอะมากเลยนะ Yo, Sicario with a submachine gun. Over by that stack of tires. เอาไงใครจะเข้าไป เวลาดูแป๊บ เดี๋ยว Down, you're giving yourself away. ตรงนี้มีอะไรไม่รู้อะ Unidad bird approaching. Stay down. ได้ยินเสียง Hang back. I see you. มันจะมีเอกสารให้เราถ่าย3 ที่อ่ะ เอกสารแล้ววะ ข้างใน เป็นเอกสารของเฟซนี้เปล่า copy ไง คอร์ดเบิกฟอร์มเฮ้ย ฮะ ใครอ่ะ Shit. ยิงโดน มันเห็นโดน เฮ้ยกดรีคอนมันมีเล็งแบบนี้ได้ด้วยพี่โจอี้ เรียกก่อนไหน เวลาเรากดเล็งแค่ว่ามันจะมีโยกซ้ายโยกขวา กดเล็ง มีดิ มีตั้งนาน กดอะไรวะ QE เปล่า ก็นั่นแหละหาไม่เจอไง เหมือนในเลนโบซิกอะ ต้องเข้า cover ก่อน ไม่ใช่ ถึงจะกด QE ได้ เฮ้ยถ้ากดคิวมันก็เป็นมาร์กนะ ไปลองเข้า cover แล้วลองกดดูดิ กดอะไรไม่รู้อ่ะ ต้องมีดิ ไงกำลังหา ธรรม ปุ่ ดาม มันเข้า cover มันก็ออกโยกออก We มา got ดีอยู่แล้ว hostiles in the area. เท้าแบบโยก เวลาเราเล็งอะแบบอยู่ใน cover แล้วแบบเอียงซ้ายเหมือนในเลนโบซิกอะ เอียงยังไงวะ เคยดูพวกมันไลฟ์เลนโบซิกว่า นี่ นั่นแหละเอียงแบบเอียงแค่ส่วนหัว แบบชะโงกหน้าไปดูอะ เทียม
ดอัลติเนตไงพอเล็งแล้วกดอัลติเนตแล้วก็กดไอ้เมาส์กลางกดซ้ายขวา ไม่ใช่ เคยแบบชะโงกหน้าไปดูไหมคือแบบชะโงกหน้าแค่ส่วนบนอะช่างมัน ก็เนี่ยพอกดอัลติเนตใช่ไหมมันก็เป็นมุมหนึ่งอ่ะ ฉันน่ารู้อยู่แล้ว Deploying drone. แบบนี้แบบไหนวะ Got another tango. แม่งให้มันหมดไป We got a second target. I asked the rebels to recon the area for us. Here's our intel on enemy locations. เฮ้ยสแกนแอเรียไปแล้ว แรงมันเข้าข้างหน้าเลยคิดว่า Eyes on 2 Sicarios. There, at the checkpoint. I got number 10. That's one less bad guy. ยิงใครวะ Looks like transit schedules and smuggling routes for the province. This is what we're looking โอ้ for. แม่ง จะถึงเอกสารอยู่แล้วเชียว เอกสารมันอยู่ห้องข้างหลังนั่นแหละมีอยู่ห้องนึงอ่ะ จะถึงอยู่แล้วเชียวมันเสือกมีตัวมาเห็นอีกตัว น่าจะเป็นเอกสารชิ้นเดียวเลยห้องที่พี่เอาโดรนเข้าไปแล้วมันเข้ามาเห็นนะมันมีประมาณ 3-4 ตัววิ่งเข้าออกห้องเอกสารนั่นน่ะห้องเดียวอ่ะ ใช่แต่มันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวให้เราถ่ายไง มันมีอีก เหมือนมันจะมีมากกว่าหนึ่ง ลองหาดูดิตรงที่มีตรงไหนกระพริบเป็นเอกสารนะ เดี๋ยวหาให้อีกที่แล้วกันแต่ที่นั้นน่ะแน่นอนมีอยู่อันหนึ่งอัน เจอรถโง่ตลอดเวลาที่ข้ามฝั่ง ชอบวิ่งผ่านถ้าตัวมันเก็บข้อมูลให้ได้ก็ดีนะเข้าไปแล้วก็เก็บอันนั้นก็ง่ายไปนะ ไม่ต้องยิงก็เอาโดนปล่อยโดนเก็บข้อมูลอย่างเดียว There's another tango. See a second target. วิ่งเข้าไป Drone is up. ห้องนี้มันมีอยู่อันหนึง ไอ้เชี่ยแม่งเห็นผ่านกระจก The baby makes 3. เข้าไปมาร์กในห้องเลยก่อน Eyes on target 5. Eyes on a narco with a submachine gun. Near the container. แม่งมี3 ตัว บอกแล้วมันวิ่งเข้าออกเยอะมากห้องเดียว เชี่ยสงสัยอะไรวะ สงสัยอีกแล้วอ่ะ ทำยังไม่เห็นแค่สงสัยเฉย Yo, cartel gunman. Right by the container.นี่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ ไม่เจอโกดังเดียวเนี่ยเฮ้ย กำลังดูอยู่ ห้องนี้ป่าวะไม่ใช่ห้องวิทยุ อ๋อที่เดียวนั่นแหละ ถ่ายแล้วก็วิ่งถ่ายแล้วก็ออกจากพื้นที่ให้ได้ ที่เดียวนั่นแหละ ใครจะเข้าไป เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวโดนเข้าไปดูก่อนคอยระบุไว้มาเข้ารูหลังไม่มีช่องเข้าอยู่ดีเข้าไปแล้วออกมาได้เลยในรูหลังเนี่ยเข้ามายังมีตัวหนึงมี Alright, ตัวหนึง great. ไปตรงพี่ มาร์คตัวที่กำลังเดินให้เดี๋ยวมาร์คตัว Unidad bird approaching. Stay down. เชื่อแม่งมึงมาอะไรตรงนี้เนี่ย มีผ่านแล้ว Looks like transit schedule
ฮ้ยมาสองตัวเร็ว This is what we're looking for. มี2ตัวยืนอยู่ในห้องตัวหนึ่งเดินผ่านไปแล้วเด้งหนึ่งมันผ่านไปแล้ว Kill confirmed. That was fucking close. มีตัวอะไรสงสัยอีกเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยสงสัยไอ้เพื่อนตาย แม่งมาเดินกระจุกกันอยู่ 3-4 ตัว ตัวแล้วมันเดินอยู่3-4 ตัวมันเดินอยู่ตรงเนี้ยเอกสารเล่มเดียวเนี่ยมันเดินวนอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปเองระบุเป้าหมายให้หน่อยแล้วกันไม่ฆ่าเข้าไปเลย ก็ต้องไปบึ้มไม่นี่ก่อน ไม่ต้อง เวลาเราออกเราต้องออกข้างหน้า ไม่ต้องมันมีทางออกข้างหลัง ดูทางออกไปแล้ว Shit. Sicario with a minigun. Close to the container. Second target right there. นู่นเนี่ยมันมีทางออกอยู่ข้างหลังนู่น มาเลย เราเดินล็อกกำแพงไป มาตัว Tango ใกล้นะ number 3. ตัวนี้เก็บเลยได้ไหมมีคนเห็นไหม มันอยู่ข้างในตึกนะ ขวามือไอ้ตัวขวามืออยู่ในตึกอะ เออ โอ้ลงมันจะเห็นโต๊ะ That's เนี่ย 5 tangos. โอ้โห เต็มเลยเนี่ย อยู่เดินอยู่ข้างใน3 ตัวเนี่ย โอเคเข้ามาแล้วเข้าไปมาให้ตึกให้หน่อยเข้าไปมาให้ตึกให้หน่อยตัวที่มันเดินผ่านอะออกเฮ้ยมันเห็นใครวะ เห็นโดนเนี่ย โดนไม่เนียน บินต่ำไป มันได้ยินเสียงไม้พัด เอาเข้าข้างหลังเอาเข้าข้างหลังเอาเข้าประตูหลังอะมันมีทางเข้าโอ้โหคอสปอนแบบนี้เลย ชั้นอีเหมือนจะง่าย Hey, we got a narco. Over by the checkpoint. Coming up on the truck depot now. Remember, we don't want Santa Blanca to know we even got close to it. Security is tight. We're gonna need to get a little creative to make it past those guards. I got eyes on another one. Third target there. Hang back, we see it. ใคร I see a อะ fifth target. นั่นน่ะมีทางเข้าไปคอยบอกมีตัวเดินมาคอยบอกมีตัวเดินมาเปล่า มี2 ตัวเลยเนี่ย อย่าเข้าไปเยอะอย่าเข้าไปเยอะพี่กำลังรอแล้วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วรอมันเดิน I got one narco. 3 ตัวอยู่ในห้องบ้าเอ้ยไหนวะเฮ้ยมันหายไปไหนตัวเดินออกมาแล้วใช้โดนล่อมันออกไปได้ไหมล่อมันออกไปข้างหน้าใช้โดนน้อยอ่ะโดนเสียงอ่ะไม่ก็ปลาเดี๋ยวล่อออกไปเนี่ย
ไปมันเห็นนะเนี่ยตัวเนี้ยยิงก็ไม่ได้ด้วย Looks like transit schedules and smuggling routes through the province. Here's the draw looking for. เดี๋ยวตัวเดียวเล่น2ไม่ร ร้ อ อ ด ยไม่ได้ เดินเข้ามาข้างในวะ พอได้แค่นั้นอ่ะ I'm seeing 2 narcos here, near that stack of tires. มาใช้เสียงล่อมัน มึงก็ไม่เดินเลยเนาะ มันไม่เดินกันเลยอะดิปัญหาอยู่ตรงที่มันไม่เดินนี่แหละถ้ามันเดินหันหลังละเจอแล้วขอเวลาอีกไม่นานถ่ายเสร็จแล้วจะเห็นก็เห็นเถอะถ่ายเสร็จแล้ว นู่นไปออกทางนู้นอะ We got the pictures we need. Let's clear out. Hold up, they're gonna spot you. เลาะรั้วมาข้างหลังก็จะมีกำแพงให้ปีนออก โอ้โห วัด ตีไม่ได้ด้วย We need to add murder. ต้องล่อมันอะต้องล่อมันออกไปข้างนอกอะ ฆ่ามันได้ แต่ต้องอย่าให้มันรู้ตัวก่อน โอ้โหเมื่อกี้มันยังไม่ทันรู้ตัวเท่าไหร่เลยสงสัยรีบออกไปหน่อยวะถ่ายเสร็จแล้วด้วยนะแทนที่มันจะแบบถ่ายเสร็จแล้ว ยังจะเสือกตกใจอีกเอาใหม่ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่เอาใหม่ต้องล่อใหม่วะอัพโดนน้อยไปกี่ทีมันทำไมมันล่อได้น้อยวะ ที่เดียวเองก็เอาไปแค่อย่างนั้นเลย Some intel around here. นี่ไงกดกลับแล้วกดมาใหม่อะมันจะรีให้ Enemy ใหม่ activity, stay sharp. ก็รู้แล้วว่ากดกลับตลอดเอง ไม่ยอมเดินเลยวะ มันไม่เดินไปไหนเลยอะ You're in a Sicario มา over รู้ here. แล้ว Where you got him? Next to the container, see? ไอสกิลปลาของนี่ว่าจะไม่อัพแล้วนะต้องอัพเพิ่มได้อยู่ Third target. มีใครสนใจไหม มึงไม่สนใจของกูหน่อยเหรอ Eyes on the third. Count is now 5. ในศพนี้มันจะมีคนเดินออกมามันไม่มีอยู่ๆก็เดินออกมาอยู่ตรงนี้โดดลงมาแล้วด้วย ตกใจเสียงอยู่ เฮ้ยระเบิดเลยเหรออ๋อใจนึกว่าระเบิด Hombre's going for the noisemaker. น่าจะสนใจอยู่มั้งเข้ารอด เดินเว้ยเป้าล่อเดินออกมาข้างนอกเลยอะ ปาบีก Looks like Hi, transit Peppa. schedules and smuggling routes through the province. This is what we're looking for. The noisemaker's getting their attention. สนใจอยู่ เปิดอะไรวะไดเวอร์ลู ใช่ ป่ะ PI ป่ะ หมดแล้วด้วย หมดแล้วอะ หมดแล้วที่เหลือช่วยตัวเองนะ กำลังออกไปทางออกอยู่ไหน ตายอยู่เนี่ย อ้าวเฮ้ยข้างบนมีที่เติมกระสุนอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ มีรูเหรอวะไหนวะ เมเดินลงไปตรงไปเรื่อยๆอ่ะ ปลาอยู่ ส่องให้หน่อยมีตัวอยู่ข้างหน้าดีกว่าอยู่ตรงไหนวะ พี่เขาไปดีกี้ ฮะ ต่อออกมาหมดแล้วเนี่ย ถ่ายจนเสร็จแล้ว ถ่ายเสร็จแล้วเหลือแต่เอาของออกไป แล้วใช่ไหม เออไอทีมดูไว้ข้างหน้ามันอยู่ ขึ้น ไห ไป น อยู่นี่ แล้วก็มีตัวอยู่ในป้อมตวง อยู่ไอป้อมไม่เท่าไหร่หรอกไอตัวนี้ปัญหาเอาน้อยรอบมันได้ไหมมันสนใจดีมากเลยไอระเบิดไอนิพาเนี่ยกระป๋องเนี่ย เดินไปแล้ว เดินไปไหน เดินไปข้างหลังนู่นน่ะ โอเค วิ่งออกมาดิ แต่ว่าแจม วิ่งขึ้นได้แล้ววิ่งออกมาเลย
Clear. No signs of alarm. I'm pushing the intel to Bowman ทำเรื่องหลาย now. This should fill in some of the blanks Good job, about Hawaii's distribution network. ทางทิ้ง อีกเอกสารอันเดียวรู้ห้องแล้วแต่เข้าไปไม่ยุ่งชิบหาย Find the Guerrero brothers and get them to give up everything they know about Boston Reed. อยู่ไหนวะโอ้กิโลเลยวะหอม This is Bowman. I've got พอทำไมเนี่ยมีรถจอดให้พร้อมเลยเนี่ย Let's อยู่ hear ไหน it. วะ The intel you obtained from the truck depot turned out to be a Really, a fucking lot- gold a lot- mine. Delivery Oh, schedules, oh, convoy hold on. routes, the whole nine. Schedule says another convoy is getting ready to head out. It's a big one. We're talking upwards of 4 tons of product hidden in the trucks. I'm pushing the location to you now. Go take it out. Copy that. We're on it. Caring for others. This is for the future of Bolivia, compañeros. This is the legacy we need. ปิดแล้ว ปิดแล้ว เปิดแล้ว ปิดแล้ว เปิดแล้ว เวทอันเดียวจริงๆมันง่ายนะง่ย แต่เราไม่เคยสเตลไง ไอกระป๋องลูกเดียวนี่แหละไม่เราไม่คิดว่ากระป๋องจะรอได้รอบแรกเราเอาโดนรอบมันไม่ไปไง ดูมันตัวคนน้อย เออโดนน้อยรอบไม่รู้สึกอะไรเลย คนแล้วคนทีแม่งก็ไม่เดิน กระป๋องอันเดียวมันเดินออกไปพึบเลยดีจริงตรงนี้มีทหารไม่ใช่เหรอวะ ดีดิ เอ้า ใครด่วนลงเนี่ย อ้าว ไอ้ทีไม่เป็นข้างไม่ตัดแม่งดิฟตอน ศพ โดนท้ายรถท้ายรถครับ Drone's airborne. กระโดดลงไปก็ดิฟพอดี กำลังม้วนหน้าเลยไม่สะบัดท้ายมาสู้ครับเต็มหัวเลย กวาดเลยกวาด Eyes on a small group of tangos. มันให้หาอะไรวะไหนโอ้ I got a third target. โอ้นี่ไงเป้าหมายอยู่ข้างในใช่เปล่าเก็บข้างนอกทีนี้มี3ตัวข้างนอกเก็บตัวหลังมันเก็บตัวใกล้ๆเนี่ยตัวหลังแล้วยิงอีกตัวเนี่ยเก็บตัวเนี้ยยิงได้ไหมยิงอีกตัวยิงตัวไกลอ่ะตัวนู้นอ่ะ Okay, watch your fire. We don't want to hit any civilians. บ้านมันจะ เอาตัวหนึ่งมันใกล้ดีกว่ายิงตัวไกลอ่ะยิงตัวไกลอ่ะนั่นยิงตัวนู้นอ่ะยิงอีกตัวไม่ใช่ตัวละ2ตัว เฮ้ยอย่าดันกูดิ มันกำลังเดินมายิง He's dead. You're gonna get paid. Hang back. ปืนไม่ได้เก็บเสียงเขาอะ ปืนพกก็ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้ว ยิงใส่คีย์เก็บเสียงไม่ยิงไม่ได้ยินเลย That dude, you can't be serious. My 12-year-old daughter could beat the shit out of him. กลับมัน And he was trying to spook him. Just need to hang back and let him lead us to his brother. อ้าว มันมิชชั่นเฟลวะ ที่อะไรวะ อย่าบอก จั ว่า บ ให้ แล้วฆ่า ตาม เลยเหรอ ก็ ใช่ เมื่อกี้ ใช่ให้ตาม จับเฉยๆไม่ใช่เหรอวะ ให้ตาม เมื่อกี้มันขึ้น20 วิอยู่ อย่าบอกว่ามันไม่ขึ้นรถอีกแล้ว ไม่รู้ดิ ขึ้นรถแล้วก็ นี่ เรา ขยับเลยนะเว้ยเมื่อกี้ยืนเล กั ย นใช่ไหมต้องกันมัน Undertaker remaking Undertaker มันเพิ่งมิชชั่นไหนวะทำไมมันให้ตามวะ
shooting. Let's clean up and move on. We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later. I'm looking at a small group of tangos. Eyes on a small group of tangos. I'm looking at a ทำให้มันตกใจแล้วให้มันหนี ทำไงก็ได้ให้มันขึ้นรถหนีอ่ะ แล้วก็ตามมัน แน่ใจ We got company station. น่าจะ ติดเป็นดักหน้าดิเอานะ จะไปดักหน้าทำไมไม่ได้ให้จับ แล้วเนี่ยตกใจแน่นอน Stop. เดี๋ยวตกใจแน่นอน I've got eyes on มัน Carlos. ยังไม่วิ่งเลยเนี่ยวิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้วเว้ย แต่มิชชั่นเฟล เฟลตรงไม่เฟล เฮ้ยหรือว่าต้องไปแอบฟังเปล่าวะ ไม่ได้แอบฟังอ่ะฆ่าลูกน้องให้หมดแล้วรอให้มันหนีมั้ง มันตกใจเสียง น่าจะฆ่าลูก ท่านแบบนี้ ทำไมมันขึ้นเป็นสีขาวอ่ะ ลองรอก่อนแป๊บนึงจะขึ้นใหม่เฮ้ยอะไรเนี่ย มาแล้วนะ มาแล้วเนี่ยเทคดาวเดือดเดอร์เทเกอร์มันบอกให้เทคดาวเฮ้ย ให้ฆ่าเทคดาวก็เหมือนฆ่า เขียนว่าเทคดาวเลยนะเทคดาวคนเทคดาวลองดู มันลูกน้องไปไหนหมดวะ ไม่โดนไม่โดนเขาลองเข้าไปเทคดาวน์ มาขยับ ยืนรออยู่แล้วเนี่ยเทคดาวน์สักรอบนึงเราไม่เสียหายแล้วเพราะเราก็ทำพลาดไปหลายทีแล้ว I've got eyes on Carlos. That dude? You can't be serious. My 12-year-old brother could beat the shit out of him. Let's try not to เอา spook ไม่ him. ใช่เว้ยเฮ้ย We just need to hang back and let him lead us to his brother. ที่จุดเหลืองๆเรามันเดินไปก่อนลองดูเรื่องลองดูมันจะทำอะไรเดินออกไปเว้ยเดินออกไปออกไปเปิดประตูรถขึ้นรถชัดเจนตาม Taking the bike. บอกแล้ว แค่ให้เราทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่อย่าตามใกล้มากแค่นั้น Good to go. เกือบเราจะไปเทคดาวน์ให้มันพลาดอีกรอบนะนี่ถ้ามันไม่เดินขึ้นรถนี่เทคดาวน์แล้วนะ เออ เฮ้ยมอไซค์ดับไฟช่วยได้เว้ย ใช้ตามนะตาม ตามอยู่ตามอยู่ คือถ้าทางขึ้นไปเก็บจดหมายนี่ยังไง ปีนหน้าต่างเข้าไปไง ตามอยู่ไม่หายแน่นอนทีแรกกลัวจะเป็นแบบเควสนันดีกว่านั้นไงทีม เออ อ๋อที่รอนะ รออยู่2 ชั่วโมงไอ้ป้าตอนทำบ้าอะไรกันไม่รู้ รอจน เฮ้ยแล้วมันวิ่งตามสูตรรถทับไทยมาอ๋อแล้วไปแล้วนะเฮ้ยมันเข้าไปโรงงานบอยปล่อยไปก่อนนะ
3. ดูจุดซุ่มที่ดีที่สุด เห็นปะล่ะ มึงมีใช้โดนอยู่จะรู้ไหม Bro, come on. You thought about what we discussed the other night? อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย No mames, dale. It's just them and their mamita now. Way out in the middle of nowhere. It would be เดี๋ยว so พี่มาให้ก่อนเดี๋ยว easy. พี่จะเข้าไปแล้วรอแป๊บพี่หาที่ซ่อนหาที่คอยยิงนะ Then we fucking take care of her. Chingados, man. We're los pinches enterradores, bro. Try to fucking act like it. I've seen them myself. It's like looking in a fucking mirror. And they're right, man. I'm telling you. We grab them, take them somewhere quiet, fucking kick back and enjoy ourselves till Reed's got another order. Then we throw the girls in with the rest and send them over the border. It's perfect. Está de no mamar el plan. มันกำลังคุยกันอยู่เคลียร์ทางให้หน่อยเคลียร์ทางให้หน่อยทีมยิงตัวที่มันไม่อยู่ใกล้กันอ่ะยิงให้ก่อน ตัวไหน มาร์กดิ มองไม่เห็นเหมือนกันนะ อีกอยู่ไหนวะอีกอยู่ไหนแล้ว He's gone. เอาหาดูก่อนพี่รอย2ตัวนี้เดินก่อนยิงตัวหลังๆไปก่อนตรงนู้น ก็ไม่เห็นอยู่ดี ยิงได้ไหม ไม่ได้ มีตัวเดินออกมา ออกให้ด้วยมี2-3ตัวมาเดินผ่านเข้าไปไหนไม่ได้เข้ามันดูทางเข้าไว้ ที่มันเห็นปุ๊บ มันยิงอะไรวะ ยิงไอตัวข้างบนเลยดิ They're onto us. Watch out. Okay, here we go. That Hernando? Gotta be. จับมัน These no loads are the fucking Man, ni lo. undertakers. The ones all the locals ต้องจับ are มัน so มาคุย scared. What now? ไม่ใช่ Grab มันจะหนี Hernando and get him to tell us where Reed's hiding. What about Carlos? Fuck him. He's just an obstacle now. Fernando's the one we want. อ้าวเฮีย เอ้ายิงตา เอา ย ใครฆ่ามันน่ะ จะยิงรถไงแม่นจัด ใครวะ ไอ้ทีม ผมเองเลยแหละ ไอ้ทีมจะยิงรถไงแม่งจัดแม่งลั่นใส่หัวเลยแม่งประจำเลยเวลาอยากยิงรถแม่งไม่เคยยิงโดนรถอ่ะชอบยิงโดนคนกูจะถึงตัวอยู่แล้วเมื่อกี้มันกำลังจะโดดลงรถกูจะถึงตัวอยู่แล้วตายก่อนนี่ต่อหน้า โอ้ย ต่ ไม่ ตา เรื่องตรงนี้เลยเฮียแม่ง อย่าบอกต้องตามใหม่อ่ะ เออ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน Target Q เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอมันขึ้น เกียร์ตัวข้างล่างอ่ะเก็บตัวข้างบนให้หน่อยเดี๋ยวแล้วพวกที่อยู่บนถังอ่ะที่มันเห็นข้างบนอ่ะ โอ้โหต้องไปตามมันใหม่เหี้ย เฮียแม่ง กูจะยิงรถไอ้สัตว์ปุ้งเข้าหัว เอามา ต้อง มา ตาม ยิง โอ้โห อุตส่าห์ยิงดักหน้าแล้วนะยิงเผื่อแล้วเฮียแม่ง เคลียร์ตรงนี้นะเดี๋ยวเรียกฮอรอเคลียร์ไปให้มัน Tango is fucking ไล่ down. ให้อีกคอยดูถ้ามันออกมาบอกด้วยเดี๋ยวเอาฮอตามเดี๋ยวขับรถตามเลยเดี๋ยวรอในรถเลย We've got enemy activity nearby. Let's go. I've got eyes on Carlos. That dude? You can't be serious. My 12-year-old daughter could beat the shit out of him. Let's try not to spook him. We just need to hang back and let him lead us to มัน his เดิน brother. ได้ครับเฮ้ยทีมก็เสือกแม่นเลยได้เกินไม่รู้แม่งจะถึงตัวอยู่แล้วเมื่อกี้นี่รอบนี้มันขี่มอเตอร์ไซค์ไปวะ
ตายต่อหน้าต่อตา ขี่ผ่านทางเรือไปเลยไม่ ขี่รัดไปรอเลยขี่รัดไปรอเลยนี่ต้องตามคนนี้เดี๋ยวคนที่ชั่น โอ้โห ไป ยกล้อเหมือนกันในทีมยกล้อแข่ง โอ้โหทำไมมิชชั่นต้องมาผ่านตรงนี้มิชชั่นเดี๋ยวตามนะเฮ้ยมันจะถึงแล้วหลบหน่อย จับตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ต้องรอให้มันเข้าไปคุยก่อน จับตรงนี้ได้นี่กูยิงเลย ไม่ได้ต้องรอให้มันเข้าไปคุย I got eyes on another one. ดีดยิงไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ Down, you're giving yourself away. มันไม่ลงจากรถวะ ว่า โอเค Let's get back on mission. What about Carlos? Fuck him. He's just an obstacle now. Eat man, Banana's the one we want. Copy that. I got another tango. มันคนนี่ไปคนสงสัยเว้ย We got civilians dangerously close. Check your targets before you shoot. Third target, there. That's 5 tangos. ทำไมไม่ยืนอยู่ข้างนอกหรือว่าไม่เข้าไปข้างในวะ อยู่ข้างในแล้วไม่ใช่เหรอ ทางสั่ง แต่พี่เห็นอยู่ข้างนอกเพื่อนอยู่ข้างในแต่ตัวมันอยู่ข้างนอก I'm looking at a small group เออ ตัวมันยืน เห็ อน ยู่ นะ ตรงมอไซค์อ่ะ ใช่ เห็ ตัวน มันยืนตัวไป of tangos. เดินละ เอารู้สึกตัววะ That's one down. เก็บให้หมดน่าจะเคลียร์ง่ายนะจับมันง่ายอะอ๋อมันเข้าไปคุยกับอีกคนนึงแต่เราต้องจับอีกคนนึง I'm looking at a small group of tangos. แค่บูบอยให้ ไอ้ทีมตัวนี้อยู่คนเดียวเปล่าเก็บมันได้ปะ อะไรวะ มองไม่เห็น ไม่เห็น บ ใช่ไหม อยอ่ะขอคอยให้หน่อย อืม ตรงนั้นเดี๋ยว เฮ้ยไม่โดนใครยิงไม่ตกใจโอเคแล้วไปทีมยิงรถทีมยิงรถทิ้งไปทีม เฮ้ยอะไรมาวะ โอ้ยิงทุกคันก็ไม่ไหวเว้ยมันเยอะเกินไปรถเข้าไปจับข้างในได้ปะได้ โผรถแม่ง3-4 คัน บ้าไปแล้ว มันเยอะเกินไปลืมไปยิงทุกคันก็คงไม่ไหวยิงได้ไหม จริงได้นะ We're good, we're good. สองให้หยิบมันก่อนเก็บตัวนอกก่อนเก็บตัวนอกก่อนครับมันมี2ตัวคอยเดินไปเดินมาจะเก็บลำบากหน่อยน่าจะเป็นปัญหามาก มันเห็นห่าอะไรวะนะ We're cool. ใครเห็นไรใครเห็นไร Got one. มันวิ่งแล้วมันวิ่ง Hook แล้ว the ทีมมัน hornet's วิ่งแล้ว nest. ติดจับได้ไหม Their LT's trying to run. That's it. ตัวเดียวกันปะเนี่ย ตัวเดียวกันปะเนี่ย ไม่ใช่ดิอีกตัวดิไอ้นี่ไอ้อิทผิด Don't ตัว say so, stop. เอาแล้ว คุยเลยทีมคุยเลยไม่เอาแล้ว
fuck are you? Where's Reed? ไอ้นี่มันวิ่งออกมาก่อน No idea who that ไอ้ is. นี่มัน Don't วิ่งอ bullshit อก me มา here, ก่อน Nando. You either tell me where I can find Reed, or I make sure El Sueño knows all about your little human เฮี trafficking. ยเลือกใส่หูฟังเหมือนกันไง Fucker never shows his จับผิด face. ตัว เลือกใส่หูฟังเหมือนกันนะ Or there's some kind of emergency. กูเห็นตัว I วิ่ง think มา this ก่อนกู qualifies จับ as ตัว an นั้น emergency, ก่อนเลย don't you? There's a special code. I ใครก็ entered จับ into a laptop and เสือกวิ่งออกมาก่อน อืมอ้าว Give me the code. และไอตัวนี้เสือกหมอบอยู่ข้างในด้วยนะ Over. We got the Guerrero brothers. Give you any trouble? What do you think? So what'd you get? A code that'll summon Reed. โอเคจัดการในคอนวอยที่วิ่ง He ไปวิ่ง turns มาปะ up. We'll be waiting. Outstanding. Go get Này him, quá. Hotshot. ไอทีมเรียกรถมา แล้วมันอยู่ไหนอะ นั่นไงมาร์กไว้แล้วน่ะเห็นนะทีมเรียกรถมารถยิงเลยที่ขับใช่ไหม อืม เดี๋ยวคือผิดทางที่ผิดอีแบมเนี่ยจับแบมเมื่อกี้ อะไรอ่ะ ขอขึ้นหลังขึ้นหน้ามันข้างหน้ามัน อ๋อมันเปลี่ยนฝั่งยิงไม่ได้ใช่ไหม มันยิงไม่ได้มันทุบกระจกมันไม่ได้ เดี๋ยวมาร์กใหม่ We've got word that a massive shipment of cocaine is being เฮ้ย transported. เอาเหี้ย ขึ้นไม่รอด Make sure ขึ้น those ไม่รอดใช่ไหม แล้วขึ้นไงเนี่ย ขึ้นไม่รอดไงเนี่ยแหละไอ้บ่อน้ำ Trying นี่ to แหละ escape with the truck. ว่าเลย โอ้ยไม่เห็นทีมเรื่องไหน จอดดิ จอดแล้วน่ะ มันไม่พังสักทีวะ เปิด มองจะเทพไปแล้วรอบนี้ Escort vehicle is destroyed. That's one down. ที่แม่งขับรถต่อพุ่งอย่างเงี้ย ไม่ มี เห็น เพื่ เว้ อย นแล้วมีเพื่อนแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น มีเพื่อนแล้ว ทีมเรียกมาใหม่ดิมาเรียกไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันตกบ่อกุ้งมองไม่เห็นว่าเป็นบ่อกุ้งนึกว่ามันจะขึ้นมาได้เดี๋ยวเราขับไปดักหน้ามันเลยอิดมา I got another tango. อิดไปไหนวะ นู่นไงก็มันจอดแล้วไอ้น่ะ เอามันจอดแล้ว เออ There's another one. ยืนสอยเอาเลยสลิงสอยจากในน้ำเลย รถอะน่ะยิงถึงด้วยเหรอวะ เออ เรียบร้อย ยิงถึงไง ไม่ใช่คันนี้คันนู้นไอ้นี่มันเก็บตรงนี้ก่อนนะ งั้นต้องไปเคลียร์คันนู้นเลยเดี๋ยวคันนี้เคลียร์ให้ งั้นเราไปเคลียร์คันนู้นเลยจะเคลียร์คันนี้ไหมเราไปเคลียร์คันเควสดิเรามาเคลียร์อะไรคันนี้มันจะวิ่งออกเราไปวิ่งจักไม่ได้ที ไปดิ ผ่าค่ายเข้าไปไม่น่าจะเวิร์ก นั่นไงเก็บไป2 ศพ ไม่ตายถ้าตายจะขึ้นแล้วพอไป อะเชี่ยอะไรของฮอเนี่ยอย่ามายุ่งกับกู ปล่อยไปอันเนี้ยเนี่ยรอเอ้าไอ้ยิงมันดิสงสัยอ่ะ Tango down. เดี๋ยวสงสัยเลยไม่ตายยังไม่ตาย Gasoline secure. Ready for the rebels to come get it. That's what I call a full service outfit. จะรอมันวิ่งเลยไปหน่อยก่อนหรือจะยิงเลย ยิงเลย จัดไปตามนั้น มันให้ทำอะไรเดสทอยเหรอ เดสทอยก็รออะไรปังอีก Escort has been destroyed. มีเสือกยิง Kill confirmed. Escort vehicle is destroyed. Clear. How you guys holding up? Hang on, I'll drive. แล้วไงต่อ มีอีกคันอยู่ข้างหลัง Say the word, boss. Escort has been destroyed. ยิงพร้อมพวกมา เดี๋ยวถอยมันเห็นเราแล้วถอย
เงยไม่ได้วะ จัดให้เอา เงยไม่ได้ เงยได้แค่เนี้ยสุดแล้ว ไม่ถึงถอยอีก ถอยอีก โอ้ยจะถอยทำไมวิ่งเดินหน้าเลยเอ้าหันหลังยิงเอ้า ไงยิงเครื่องบินเหรอ แต่กูเหลือเกินเองโอ้โห3 ดาวมาทีเดียวเลยจัดหนักจัดเต็ม แล้ว มั ภาร นยัง กิจ ระเบิดไม่หมดเลย ดูไหนคันหนึ่งอะ ออกมาเต็มเลย โอ้เยอะโอ้โห ไอ้อยู่ไหนเนี่ย คอมโบนี่ไม่เข้าใครหรอกนะรถอีกคันอยู่ไหน Cartel Sicarios are engaged. เออ Where the hell did they come from? Han autorizado que convoquemos a las unidades de refuerzo que tenemos en los sectores Cuidado, que cuidado. nos apoyen con esa amenaza. Van hacia allá. วิ่งเข้าฐานมันเลยไปตามทางนู้นอะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าทาง ไง นี้ เรียบร้อยแล้วแล้ว รถพ่วงรู้อยู่ว่ารถพ่วงเรียบร้อยมีรถเทรนเนี่ยมันไปไหน น้องเทรนไปนะครับ ทีมไม่จะมีเลย ก็มีแค่2 คันเนี่ย Enemy down. ก็มีแค่2 คันเอง อ๋อเขามันขึ้น We've ใหม่ got แล้ว a นี่ไง location and the code we need to draw Reed out of hiding. Let's set a trap for the son of a bitch and take โอ้ it. โอ้ย แล้วทำไมมันข้ามไปภารกิจอันสุดท้ายเลยวะ ก็พี่ทำไปแล้วอันหนึงก็เลยข้ามมาสุดท้ายเลยมันก็ไม่บอกว่าเสร็จแล้วนะมันตั้งอะไรกันเฮ้ยเมื่อกี้มันก็ต้องได้ไอ้นี่ดิเราไม่ได้กี่ไม่ได้เลย อืม 4-6มันข้ามไปอันนี้เลยวะไม่เงีย4-6เอง ผมเพิ่ง3/6เองอะ เอานี่ก็อย่างนี้ทำตามที่มันบอกอะแต่มันจะรัดอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็เอา ไปทำอะไรเนี่ย แล็ปท็อป There's เข้าไปค้นแล็ปท็อป And target number หาแล็ป 3. ท็อป Eyes on target 5. โลเคชั่นแต่เขาให้ขโมยโน้ตบุ๊กเหรอ อยู่ตรงไหนหาก่อน Drone is airborne. ต้องเข้าไปอย่างเงียบเชียบเปล่ะ He makes 10. แล้วจะรู้มันอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตัวเดียว เนี่ยแปลกๆดูแปลกๆเป็นตัวแปลกสุดแล้วมั้งเนี่ย ก่อนไม่มีตัวเห็นแน่นะ He's down. ใครยิงอะไรวืด ไม่วุ่นนี่ยิงโดน อันนี้น่ะใครยิงวืด กูนี่แหละ น่ะของวืดของแท้ใครยิงวืด เฟรมเรทตกพอดีมันจะมาตกตอนยิงทำไมไม่รู้ Nos están cayendo las tropas enemigas. จะกลัวอะไรเล่าบู๊ไปเลย We're made. หาได้ตรง That tango's down. Keep those weapons down. We're on our side. Una patrulla va en camino. There's the laptop to send the codes to Reed. ยังไงมันก็เจอแล้วแหมเจอง่ายเลยพอจะเจอก็เจอง่ายเลย I'm entering the codes now. Reed should be receiving the signal to land. He'll show up any แอบ second. ท็อปอยู่ Set up for the ambush. That's one less bad guy. นี่อย่างเงี้ยชอบ We're good. We all in one piece? ก็คิดอะไรวะมีเยอะเลยเอาเก็บไปแล้วไงแล้วทำไมเควสไม่ขึ้นอีกอะล่อวะดูใครอะ ออกจากพื้นที่ ว
I'll fly. อะไรมันวิ่งมา ก็ถอยดิ เฮ้ยมันบอกให้เราคิ้วอ่ะเฮ้ยมันล้อเปล่า ให้เป็นโศกก็ล่ะ แล้วใครขับพออยู่ มันจะจอดเวลาดูดิ จอดจ เฮ้ อด ย จ ร อด ถ จ เหลื อ อ ด งมาเฮ้ยที่ทางแกงตุ้มมา อยู่บนคอมันให้เราคิ้วอยู่บนคอ ป้อมอยู่ป้อม Eyes on a small group of tangos. คิวเลยใช่ไหมคิวเลยกับบึ้มฮอเลยดิรออะไรครับ ยิงเลยก็ได้เอายิงเลย Escort car destroyed. อ้าวไม่ตายอีก Escort car has been destroyed. Tango down. Notify Bowman. Bowman. Boston Reed is no longer on the playing board. Should have seen the human truck. There's big problems for a long เอ while. อ Of course, จบแบบนี้ง่าย gonna bloody his ง่ายไหม balls dead. งงจบแบบง ง่าย ง ไปไหม ไม่เราจะเตลมาอย่างนานนี่ยังมาตายโง่ๆอย่างเงี้ย เออ เอาสิ เอากับมันสิ เอากับมัน ไหนดูไรเฟิลมันได้เท่ป่ะโอ้โห มันก็ไรเฟิลอันแรกนี่หว่าโถ่เอ้ย แอร์นู15N1 ไรเฟิลที่มันแจก ของ คื ผู้แต่ง แรงกว่าเยอะ มันก็อันเดียวกันกับอันแรกนี่หว่าที่เราได้อะ คนละอันกัน เดียวกันอันเดียวกันโอ้ตาย ก็อะไรเควสเพิ่ง4/6เองอะไร ใช่ อะ ใช่จบแล้วแต่จบแล้วไม่รู้งงแดกไปที แล้วอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไปทำก่อนไปทำ Intel ไป on ทำ Sentinel activity at the train เหี้ย center. อะไรของมัน Check it out. กูงง ไหนๆเราไปทำใช่งงมากอยู่ๆไม่เควสก็ขึ้นตรงนี้ให้มาตรงนี้เอ้าอยากจะจบก็จบทั้งนั้นยากอยู่เควสเดียวคือไอ้เควสที่จะเดียวเข้าไปขโมยของนอกนั้นง่ายทุกเควสเลย รับไปเลย รับด้วยเฮ้ยมันขึ้นข้างหลังได้เพราะว่าแย่ว่ะ ไม่ได้ อันนี้รู้สึกจะให้ไปจับตัวจะมีตัววิ่งหนี เคยมาทำแล้วมากับใครวะจำได้ว่าเคยมาทำอะมาแบบบัง Approaching เอิญ train cemetery. That where old trains go to die. When the local mines went bust, the companies left all their trains behind. Keep your heads down. We don't want to say a big hello until we find something. Hold on. Signs of cartel activity. หรือว่า up เก ahead. มมันแบบ ถ้าเราหาข้อมูลแบบถูกจุดเราก็แบบไม่ต้องทำเควสหมดทุกเควสแล้วเปล่า What he can tell us. ใช่เราไม่จำเป็นต้องทำเควสหมดทุกเควสอ่ะคือถ้าเราได้ข้อมูลครบแล้ว Guys in the Santa Blanca, ตัวมัน Lieutenant. ได้ก็คือจบ Looks like he may be the man we're looking for. Got him. Remember, we need him alive. จับแล้วคุย Eyes on a small group of tangos. ยิงรถให้หมดเลยรถมีอยู่3 คัน Tango 4 down. คันยิงรถทิ้งเลย จะยิงไงวะ ไม่มีจุดยิงรถเลย All right, I'll drive. อยู่ตรงไหนวะ มีรถข้างในอีก อ้าว ฮอเหรอ ได้อะไรอ่ะ Necesitamos espera. Ay. A partir de la madre con todo. Vamos, tenemos que hacer nada. Disparen esos cabrones. แล้วก็เห็นเว้ยวิ่งหนีไปแล้ว พยายามจะขึ้นรถแต่รถพังหมด เออ
ไปไหนแล้ววะเฮ้ย มิชชั่นเฟลใครตายมัน มันตายเลยใครมีคิวนะ ไม่มีใครคิวไม่มีใคร ยิงแม่นอีกแล้ว นะ อ๋อรู้แล้วใครคิว ใคร ไอตัวเขียว มาจากไหนวะ ทหารเขียว เลยไหนวะ ที่ยิงมันเลยนะยิงต้น ทหารเขียวมันคิว ใครไปปล่อยทหารเขียว ไม่ได้ปล่อยเลยมาจาก Hold ไหนนี่แหละ on. Signs of cartel activity up ahead. Looks like Bowman was right. What's the play, boss? Let's find the asshole in charge and see what he can tell us. I'm looking at a small group of tangos. Hostile. Got eyes on the Santa Blanca, Lieutenant. Looks like he may be the man we're looking for. Got it. Remember, we need him alive. If that's a tour group, I'll eat my fucking boot. You think this is มี connected เขียว to มาจาก me? ไหนอีกแล้ว Only one way to find out. What about the friend list? We'll cut him loose if we can, but it's not our priority. Clear? Clear. มียาบ้าอะไรหรอก No. โอ้ มึงไปเอารถมาจากไหนอีกเนี่ย เรายังไม่ได้ยิ โอ้ ง โหมันมีรถอยู่ข้างหลังอีกคันนึง มีรถซ่อนอยู่คันนึงและไอ้เขียวก็มาจากไหนมายิงมันอีกแล้วเนี่ย มันวิ่งไปดูแล้วทีม จะถึงรถจะถึงตัวมันแล้วมันไปไกลแล้ว เห็นไหมทีม อ้าวมึงขับมาหาผมว่ะ เอายิงมันยิงมันยิงมันยิง เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย ไม่หยุดวะ โอ้โหแม่ง หลังติดหลังภูเขา จอดจอดจอดเว้ย นั่งหมอบแล้ว จับได้แล้วเนี่ยเสียงตัวแล้วไอ้ยิงโอ้ฝ่ายต่อต้านมันชอบมายิงว่ะทำไมวะนั่งแล้วอ่ะ Tango down. เออ เดี๋ยวเข้าไป Eyes ใคร on a ต้อง small คุย group เนี่ย of สีขาว tangos. เนี่ย ผมคุยไง ทีมเห็นเป็นสีอะไร เหลือง เข้ามาคุย I'm done fighting. Okay, listo. Take it easy, okay? Cálmate, pues. Let's talk about this. Maybe we can make a deal. You want a deal? How's this? Give me Reed and maybe I don't blow your brains out. I want. Look, I don't know where he is, okay? Because everything to his middle. What about these people? Where are they from? 5 or 6 villages Reed likes to hit. Places where people disappear and no one asks any questions. Así de simple. And the cartel? They get a cut too? No. We keep this to ourselves. Sueño would send every one of us to El Pozolero. I want a list of these villages you've been targeting. Now. Tranquis, okay? Whatever you say. But you didn't get it from me, alright? ¿Está claro? ไอ้เฮียม่วงอีกแล้ว ได้อีพีด้วยเว้ย Outstanding. This could be the lever we need to force Reed into the open. Keep pulling on that thread, Nomad. Let's see where it leads. What about the cocaine? เป็นอะไรนักหนาเนี่ยพวกมึง No reason why you can't investigate that too. มันมี เออ Center of both. เจ้าของร้าน ช่างน่ารำคาญซะจริง We've got word that a massive shipment of cocaine is being transported to a เฮ้ย convoy มัน to ขึ้นมาให้ Brazil. ทำอีกแล้ว Make sure those trucks don't reach the อะไรวะ ไอ้ยิงรถที่มันระเบิดแล้วมีขึ้นอีพีให้เราอ่ะ อ๋อ จริงๆแล้วมันเป็นข้อมูลของไอ้นี่ไอ้ทีมมาแล้ว เนี่ยมีข้อมูลตรงนี้เลยเนี่ย เห็นปะ มาขึ้นสรุปเราไปทำเควสนี้ใหม่ได้ทีมเท่าไหร่5-6วะ ผมก็5-6เนี่ย เอ
รอถ้าไปดักหน้าไม่ทันก็รอให้มันขี่ออกมาให้หมดก่อนละขับมาให้หมดก่อน ไม่น่าทันหรอกอีกตั้งไกลเลยไปจอดรอดีกว่า ที่เดิม แล้วบีนั่นข้อมูลที่อะไรวะนะบี ไปดู พวกอะไรพี่กำลังวิ่งไปเก็บอยู่ เรียบร้อย มีทหารนิดหน่อยหนึ่งมั้งบีอ่ะ ยิง Target is down. Necesitamos esfera. A partir de tapar el control. Esta mierda era... We know we're here. Be careful. Got anything? Could be. It's a work schedule for one of the air traffic controllers at the Kawani airport. Just so happens ยิงเล่นยิงเจอบั๊ก Cartel's got a flight plan. เจออะไร What แปล a ก coincidence. Let's track this guy down and see what he knows about Reed. วางซีโฟดีกว่าง่ายดี เนาะไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านหรอกวางไอ้นี่ไปเลย นี่ไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่โจอี้เนี่ยวางโคตรไม้ไปเลยเนี่ยแคมป์เราเนี่ยเห็นปะแคมป์เนี่ยขวามือเนี่ยแล้วไอ้แคมป์เราเนี่ยแหละฟาสทาวเวลเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ดูแล้วแต่มันมีรถธรรมดาวิ่งผ่านไงยิงไม่ได้หน่ะยืนรออยู่ อ๋อ นะ That tango's down. ยิงตัว We're good. We're ต good. รงนู้นน่ะเห็นเปล่า มาดักใกล้ไปป่ะเนี่ย นี่แหละรถมันไม่วิ่งผ่านเท่าไหร่หรอกเฮ้ยมันวิ่งออกมาพอดีว่ะ อ่ะมันมีคันเดียวยังไง นั่นดินี่แหละนี่แหละมันบั๊กอันนี้ของจริงปกติมันต้องมีรถทุกกันไง Escort vehicle is destroyed. Convoy's นี่ destroyed. อ่ะ Cartel just got a big fucking hit to their bottom line. เออ อันนี้ผ่านของจริงเมื่อกี้แม่งบั๊ก Outstanding work. ที่อะไรวะ Eliminating Reed has disrupted the entire smuggling network. กูเกลียดมึงฮอม่วง Cut Santa Blanca's output in the province by 2/3. นี่อันนี้ผ่านของจริงในเมื่อกี้บั๊ก เหี้ยอะไรเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้บักแต่แบบพี่โจอี้ทำเควสไปก่อนหน่อยนึงไง มันก็เลยแบบขึ้นข้ามไปข้ามมา เพราะจริงๆคนอื่นยังไม่ได้คุยอะไรเงี้ยยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เควสเมื่อกี้แต่พี่ได้ไปแล้วเงี้ย เออ แม่งหลอน เป็นคนหลอนได้ใจหลอนจับใจ Nomad out. อะไรจุดเอมีอะไรกัน อุปกรณ์ปืนไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบเก็บหน่อย มันค่ายแดงไม่ใช่เหรอ ใครก็ฆ่าดิวิ่งขึ้นเลยเปิดเนินนี่แหละเดินไปบินไปเลยไหมครับอุ้ยเบรกไม่อยู่ตัวที That's a kill. Okay, we're still alright. โอ้โหนอน Fucking hell. ทีมเก็บไปยังอ่ะ ยัง ลงมาเก็บไปเดี๋ยวคุ้มกันให้ไปอิดเก็บไปยังอ่ะ แล้วนะ ช็อกกัน แมกกาซีน แต่งปืน Necesitamos esfera. A partir de tapar el control. Vamos a hacer esta manda. เรียบร้อยพอดี
ต่อจากแมปนี้เลยนี่ไง อันนี้ป่ะเนี่ย อ่ะไอ้ นี่นี่เลย We've got intel on the location of several cocaine caches in Mohokoyo. I want you to locate the caches and destroy them so we can put pressure on Mohokoyo's Buchon. ไหนวะ เนี่ย ข้างในก็มีปืนด้วย MPX เนี่ย ซับไปชินกัน เนี่ยมาแล้วเราก็จะไปเจอบอสใหญ่ของอันนี้แล้วเจอบอสใหญ่สักที เอก่อนใช่ไหม ฮะยังไม่แป๊บนึงนะ Fuck, get away from there. เฮ้ยทีมเป็นสภาพเป็น โดนลุมยิง Damn, that's gonna hurt in the morning. เก็บแล้ว หอมขัด ทั้งหนาว I think Santa Blanca gives out a lot of คิว these. นะโอ้สกิลนี้อยากได้อยู่ทีเลย อะไรวะ โดนจะได้ไปไกลขึ้นหน่อย เอ้า ตายอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้ทำไมยืนเป็นโล่อีกแล้วเนี่ย โอ้โห Frag out. Get some. อย่างเยอะ Frag out. Manierda culeros. เอามันถอดไปต่อ Frag out. ส่งโดนมาชุบดิชุบหมู่เลยอ่ะ ชุบ2 คนเลยเนี่ย Frag out. Manierda culeros. เห็นนะปาระเบิดเล่นอยู่ Pulling through. นี่โดนอะไรวะเนี่ยโดนชุบ เข้าไปทำลายอะไรวะเนี่ยสีเหลือง Jesus fucking Christ. ดับเบิลชุบ That's one less bad guy. ต่อ Clear. 500 เมตรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก็ได้มั้ง อืม I got no word on Antonio's stash house or any of his transit points, and I would appreciate it if you would stop asking me to go over to Mokoyo. Whenever I see that bastard, he makes me do a line with him, and by a line, I mean a pile of coke the size of a fucking French baguette. I'm too lightweight for that shit. I keep this up, I'll be as paranoid and as sweaty as that motherfucker. You know, Antonio hits his wife in front of other people. This guy's basically out of control, but the blow has got him so goddamn paranoid, I don't think we'll ever find his stash house. At least not this way. If they stop cutting our fucking budgets and we could get the manpower, then I would say put surveillance on this guy. Electronics, satellite, the whole nine. Antonio is a hard target. Going at him all casual like he's just gonna open up and share his secrets with I me, got another tango. that's a fucking dead. อืม นะเกมมันนะ I'm looking at a small group of คือ tangos. ทำลายอย่างนี้เราก็โป้งป้างได้ดิ ก็ใช่ เราถนัดอยู่แล้วโป้งป้าง Eyes on a small group of tangos. We got a depot full of white powder. Who wants to break a crackhead's heart? We got a mounted weapon. ยิงเนี่ยใครว่างยิงอ่ะยิงอ่ะ ไหนวะ ไม่เห็น I got number 10. Eyes on 2 Sicarios. Tell me where. Inside อ๋อ the เห็น building. ละกำลังหาจุดยิงอยู่ แม่งหลบอยู่หลังกำแพง Looking at a small group of tangos. ไม่มีอะไร I got eyes on a mounted weapon. นี่ไงโคเคนอยู่นี่เอง เอาโดรนเข้าไปทำลายได้ไหมจะได้จบไปเลย พอไประเบิดดิ น่าจะพอระเบิดได้หรอมั้ง
ชัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ดีฝ่าน่าจะง่ายกว่าโดนเยอะ Calling for indirect fire. We copy. Fire for effect. Out. นี่ดีกว่าว้าว Target destroyed. หนัก Time to clear out. We're running out of places to hide this shit. อันนี้ดีกว่าง่ายกว่าโดนเยอะมันไม่ได้อยู่ในอาคารเนี่ยมันเข้ามาอันนี้ที่เหลือเราก็เข้าไปเคลียร์ได้สบายๆคิดอะไรมากเพราะเราระเบิด แค่กองพีแล้วนี่ยังต้องเคลียร์อีกเหรอ They got reinforcements. มันอันเลิศแล้วไงเราจะเข้าไปเก็บปืนไม่ใช่เหรอ The Jenny is down. Apoyo que estábamos esperando, perros. Vamos, Target down. punto de encuentro donde estaban los puntos que íbamos a apañar. Tangos are heading the wrong way.พอดีระเบิดเราขั้น3แล้วมันเลยกว้างหน่อยจบเลยทีเดียวจบเลยบอมลงไปทีเดียวรู้เรื่องเลยนี่ต่อไปอะไรนี่เลย We've got intel on the location of several cocaine caches in Mojocoyo. I want you to locate the caches and destroy them, so we can put pressure on Mojocoyo's buchon. ข้อมูลเราได้ครบแล้วเหรอวะเก็บหมดแล้วดีกว่าเอาไงเราจะไปแบบธรรมดาหรือเราจะไอ้นี่ไปธรรมดาแวะเก็บของได้ด้วยนะ Good shooting. Let's clean up and move on. ไปยังไงก็ได้ ใครยิงอะไรเล่นอีกลองของ We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. คนละเกียรติกันเป็นหนึ่งแม่งเอาให้ ไม่เท่ากันเหรอ เข้าบอกแต่ ไม่เท่าหรอก วิว3อ่ะจะเต็มอยู่แล้วอ่ะวงโคตรกว้างอ่ะภูดาวโคตรไว I'll drive. ตู้เวลไงวัน กดเจแล้วล่างสุดอ่ะ3 กว่า ก็พอๆกันส่วนมากเราเก็บแต่อันนี้ไงจำได้ไหมเวลาเราไปแคมป์ตีกันนะเก็บบ่อยเลเวล3จะเต็มแล้วกินแล้วเฮ้ยทีมปะ ต้องดูด้วย ปั๊บ ทีมไม่ไปอ่ะ ปั๊บหนึ่ง ตามมาทีหลังTarget marked. Keep an eye on your background.
Eyes on a small group of... That's a kill. That was fucking close. Yo, cartel gunman. In the field. Got one. I got one narco. In the field. Hostile down. We're good. We all in one piece? Think I can wear this with my Class A uniform? I'll pilot. ไอ้มันติด C4 เฮ้ยอะไร ผมว่ามันต้องเล่นเล่นคาฮอไอ้ติด C4 ไอ้นี่ไงสัญญาณไฟเห็นเปล่ามีสัญญาณไฟเดินปี๊บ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 อีกภารกิจให้ไปทำลายโคคีนอีกแล้วว่ะเดี๋ยวเราเรียกให้ได้ลงง่ายดิทำไมมาจอดอยู่บนเสาวะ บนเสาแม่งจะจอดได้ Watch it, that thing's about to blow. ระเบิดทอนทิ้งไปเลย ระเบิดไปแล้ว จะเก็บไว้ทำไมจอดอย่างนี้เนี่ยช่วงนี้กูเก่งปืนสั้นปืนยาวไม่ใช่แต่ปืน They're coming right for us. น่าใช้เดสเซิร์ตแล้วอย่างนั้นอ่ะ นี่เราต้องไปเงียบๆไปวะตกกระตากได้ไงเรามันอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอเจออ๋อเห็นแล้วก็อยากจะใช้เดสเซอร์ดีหรอกแต่ลูกมันน้อยไปหน่อยปะไหนๆก็ไหนๆนะลองไปดีกว่า
ดเสิร์ตยิงไม่ค่อยจะตายเลย น้อยหน่อย เดี๋ยวมาไปเข้าห้องน้ำก่อนกด ได้ ท้อง ได้ เสีย ได้ยิงไป2 ตัวนี้เลยไม่ไงพี่ไม่มีปืนเก็บเสียงอะไรเลยไงพี่เลยไม่ใช้ด้วยเลย Target down. นัดเดียวตายอยู่เว้ยไม่ทะลุผนังวะ ไม่ทะลุอ่ะดิปัญหาคือมันไม่ทะลุผนังอ่ะดิ ไอ้นี่ทะลุแน่นอนนี่เรื่อง Clear. How you guys holding up? Damn, that's gonna hurt in the morning. ใช้อันเดิมมันดีนะเราต้องทันความเงียบ Unidad bird on patrol. Watch out. เฮ้ยมันไม่มีที่ตะขัดเหรอวะ ไม่มีอ่ะเกมแม่งก็เสือกซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ Demo's primed and in place. Demo's primed.เอาลงรถทำไมวะ มันติดกำแพง ไม่มึง จุดมึงใหญ่มาก แต่ของอยู่แค่ในนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวถอยโอเคทีมพี่มีความคิดดี อะไร On a cartel heavy machine gunner. Next to the sandbag emplacement. Drone is up. ๆหาโอเคกัน Looking at a small group of tangos. Eyes on a third. ไหนวะบอกว่าอยู่ในบ้านนะรอบเนี้ยโอ้ใส่จะจริงเว้ย ก็ลงไปเลยน่ะ ตรงกลางรถบรรทุกตรงเนี้ย มันอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้อะไรไงเดี๋ยวห ก็ฆ่าคนแม่งเลย Tangos. มันอยู่ไหนวะโอเค ฮะแล้วอยู่ไหนอะเจอไหม หาอยู่ เดี๋ยว นี่ไง คอยไปวิ่งหาเอาแล้วกัน Eyes on a โอ้ code. อยู่ข้างในอยู่ข้างใน Let's take it out. เรียบร้อย Hostile down. Fuck it. เหลือไอ้แอนว่ะ Bird on patrol. Watch out. เดี๋ยวรอดูกูดาวเสร็จปั๊บเสร็จก่อน มึงจะยิงสไนเปอร์แข่งกับกูปะล่ะ They've seen us. ฮอมาฮอมาฮอมาฮอผู้ไม่ประสงค์ดี คอชอบเสือก Your LT's trying to run. ยิงตัวนี้นี่ไงที่เอาโดนไประเบิดมันอยู่ มีตัวกำลังวิ่งมาหาผม โอ้มันเหลื อย่างแรง คันเดียวตรงนี้ห่างเกินไปว่าไม่โดนแรงระเบิดเมื่อกี้เฮ้ยมันอยู่ตรงพี่อ่ะยิงเลย Stockpile destroyed. Let's go. เรียบร้อยแล้ว Jesus, feels like the more we destroy, the more these assholes ทำ make. ไร Boom. มาทำไร Destroy the cocaine. Where's the buchon? Those caches were a bit shy of what they should have had. Actually, a lot shy. You gonna hunt for the blow or the buchon? ตัวมันระเบิดกว้างไม่พอเว้ยว่าจะอัพเพิ่มอยู่เพราะไม่คิดว่ามันจะไม่โดนขนาดนี้ก็เลยต้องอัพซะเลย ทำอะไรวะ อะไรทำอะไร นิวภารกิจ อ๋อ ฮะ ถึงบอสใหญ่แล้วเหรอ เฮ้ยว้าวถึงเร็วจังวะเฮ้ยบอสแล้วเหรอเฮ้ย เพิ่งผ่านไปแค่3 ภารกิจเอง โอ้โนเอาอีกแล้วเหรอไอ้อิดมันอยู่อะไรตรงนั้น
ไปขี้อยู่ไง งี้ทหารก็ไม่สปอนดีวะ เดี๋ยวก็ไปดูก่อนอะไรว่าเราบั๊กกันอีกแล้วอ่ะบั๊กเรื่องอะไร มันไม่ได้บั๊กหรอกเราหาข้อมูลที่แบบตรงจุดไงมันก็เลยแบบเสร็จเร็ว จบเร็วไปเปล่าวะ ทหารสปอนนิดเดียวเอง ทำอะไรอ่ะค้นหาเหรอ Third target there. ค้นหา Tango 5. ก็ต้องเจออยู่แล้วนี่เราเข้าไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ คน หาอะไรกันมาหมดแล้วนี่หาใครอีกอ่ะ ก็ใช่ไงก็ว้าหมดแล้วไม่ให้ทำไรก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ยให้กูทำไรเข้ามาเยี่ยมในบ้านแล้วยังไม่เห็นมีใครเลยมันอาจจะมีอะไรอยู่ในบ้านยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลยสงสัยไม่ให้สงสัยหรอกยิงไหม เรามันเดินผ่านหน้าบ้านไปก่อนหรือให้เราขโมยรถ นั่นน่ะสิ Unidad bird on patrol. สงสัยที่อะไรเนี่ย Tango down. อุ้ย ¡Los están dando! ¡Pasen su retirada! Hold up. หาอะไรวะ Good shooting. Looking for the Clean up biggest the Lots house of- in town. I think we found it. Let's say hello. ลองดูดิ I got it. I'll drive. ไม่ใช่ No se mueva. Ponga las manos donde pueda verlas. มันต้องมีอะไรสักอย่างครับที่อยู่ในบ้านอยู่ข้างบน ข้างบน อ๋อทีแรกเข้ามาไม่เจอวันนี้ อะไรวะ เจออ๋อคุย บนเหรอ Unidad approach. เจอคนอยู่ข้างบนมีผู้หญิงสาว We're อยู่ looking ข้าง for บ the น guy running Mojocoyo. We know he lives here. บอกมา Antonio? I don't know where he is. Bullshit. You're his wife. Yes, but he doesn't tell me anything. He barely comes home. พี่อีแม่งยิงเกะกะว่ะ เอาอีก He's ทำอะไรมันอีกอะโอ้โหไอ้ทีมไอ้เหี้ยไม่ได้ทำใช่ไหมเนี่ย all of them. เขาจะคิด I ว่า don't know ไอ้ what ทีม he's doing to them. Where is he now? If I tell you, เราหยุดคุยก่อนเดินไปที่โล่งขอ เอ ที่ อ โล่ง เออ ขอที่โล่งที่โล่งละ Let's get back to business. Chiquito loco. He took the women from the village. All of them. I don't know what he's มันต้องให้ผม doing. จับเว้ยแล้วพี่โจอี้แบบ If I tell you, what are you going to do? เปลี่ยนได้ไหมพี่ปล่อยทีมคุยแทนทีมคุยแทน ทำอะไรกันวะ เน่คุยดิ ลองไม่คุยแบบไม่คุย เห็นป่ะ ไม่เห็นอะไรนั่นแหละโอ้ทีม ซูมแล้วเงยหน้าขึ้นดิซูมแล้วเงยหน้าขึ้น ใช้โดน ใช่โดน เห็น
โดนดูได้คุยมันนะอีทำอะไรวะเดี๋ยวไอ้คนที่คุยตาย They're women from the village. All of them. I don't know what he's doing. คุณจะสาวสวยใช่ไหม Always moving. ทำไมคุ But ณ I'll นาน give เล you ย his agenda. คุณมาช้านะโอเคปล่อยไป ปล่อยได้ไง ไม่จะหมด ปะมันบอกจุดมาแล้ว ต้องพามันขึ้นรถด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ได้เอา เปล่า แค่คุยเฉยแค่ถามเฉยนี่เจอรถติดปืนมันให้ไปจับ มี ว่ะ ต้อง ว่ะ ไปจับก่อนไปตัวแล้วเดี๋ยวตาย จะจับได้แล้วแหละไม่จะยาก ป่าต้องสเตลไปจับ โอ้ยตรงนั้นปัญหาใหญ่เลย You get anything on the supply เรื่อง lead? จับไม่ใช่ปัญหาแต่สเตลไปจับ His ปัญหา name's Antonio. Have a bit of a ที่ coke เควสมัน break. ไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมมันยัง36อยู่ดี But let him know we'll help เท่าไหร่ him out. 36 อื อ่ะ ม Tell him yourself when we 36 ไอ้หยิบเท่าไหร่ Let's hit the file on Antonio. 66 นั่นไงหยิบมันทำ นั่นไง นี่ไง คนทำมาแล้วนี่ไง ก็ว่าทำไมเควสมันข้าม เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมวะทำแล้วมัน อ้าวเฮ้ย ไปชน อ้าวเฮ้ยเอารถอยู่นี่ Don't kill the trucks, man. Let's see if anything's left. อ้าวแล้วมันอยู่นู่นน่ะ รถอยู่นี่แต่คนอยู่ตรงนี้ Here's our boy. เออ They're on alert. Billy Joe's trying to escape. Por favor. Get the fuck off me! Fucking fam, we're clear. เอาไปด้วยเอาไปไหนเนี่ยขึ้นรถเลยอีเราขึ้นรถอีไปขึ้นปืน นะ ไปเราก็ว่าทำไมข้ามมานี่เลยไปรักทำมาแบบเมื่อไหร่วะ ¿Quién fue? อ๋อเรา Who's จอย next หยิ on บ me? มาด้วยแหละมั้ง What pinche soplón ไม่เรา con ตอนนั้น los ทำตอนนี้ huevos gate up. ตอนไหนวะ Shaman ตอนที่ Put me on a ไอ้ vision เก็บ quest and I เก็บ saw ของ the ไปนั่นแหละ Yes, of course. A huevo pendejo. Right back at you. Even if you find the portal, that's good. Because I'm ready to take their life. เอ้า อ้าวตอน อะไรวะ เฟลได้ไง ไปยิงเล่นแล้วมันนี่เปล่า เล่นโดนเปล่าโดนค้นเปล่า โดนเดี๋ยววะยิงขึ้นฟ้า มั เนี่ย บอ นะ หากันนี่เมื่อกี้ อ๋อห้ามให้รู้ตัว เป้าหมายแตกตื่นจับกันใหม่ทีมเรียกรถมาแต่ยิ้วเขาอะไรโอ้โห กดผิดไง หยิบมาขึ้นรถแล้ว Buckle up, people. เดี๋ยวคนมันยืนอยู่เฉยๆว่ะ เอาคนนี้ดิ มึงไม่หนีไม่ขึ้นรถไม่อะไรหน่อยเหรอนั่นไงคอนวอย นั่นไง หยิบลงไปจับมันมาหยิบลงไปจับมาแล้ว Vamos, follow me. Ready to Your LT's engage. trying to ยิง run. คันวายยิง จะโดนคอนวอยฆ่าตาย ยิงมันวิ่งหนีไปพอแล้วเรายิงยิงไล่มันวิ่งเอายิง เฮ้ยกูยังไม่ขึ้นรถเลย พอแล้วยิงยิง ใช่
ตับ โอ้ยยิง Got กัน me leve all over those shipments, ready to give their lives for it. That's good, because I'm ready to take their lives for it. ไอ้นี่จะรัดเขาใช่ไหมแต่แกนี่เห็นมันจะขึ้นเขาเห็นมันมีหินเลยเดียวเดี๋ยวแรกเห็นจะขึ้นเขาเลยอะ อะไรวะ หินใช่อะยักขึ้นเนินเลย40เป็นลมอะมันลงนี่ไม่ใช่ขึ้นรถ เอาอีกขึ้นปืนอีกหัวดอก ไม่ทำไมเอาลงไม่ได้เอาเท่แล้วแต่ว่าโอเคแต่ไม่ใช่ขึ้นปืนเฮ้ยน่าผิด นี่ไงลงกันนี่ไง ขึ้นปืนก่อนอ่ะ ลงไปแล้วนี่ ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย แม่งหลอน เข้าไป ว่าอยู่ไม่เห็นคนในรถเอาเข้าไปไม่ได้ เฮ้ยไปยืนบังประตูทำไมเรา Antonio, it's such a pleasure. Vete a la... Nomad, just finished TQ on Antonio. What do you give us? Besides a whole lot of bits here, เลยได้ปืนสั้นไว้เก็บเสียงด้วยเรดี้คิว main stash and transit depots. Every โอ้เก็บเสียงดีมากแจมนี่แหละ Guess no management changes in Santa Blanca. You want to light up Antonio's stashes, feel free. But if you want to look for nicer weather, you can leave the burning to somebody else. That coke's not going anywhere. Roger that. If we hang around, we'll send you some... This is Bowman. I just got word from an informant that El Baquito's planning something big in Kawani. Nivea and El Baquito are desperate to get cash for Santa Blanca's investors in Mexico. จบแบบไม่ เฮียแม่งให้ซูดโคเคน แล้วไม่ปลดล็อกไอ้นี่เหรอ My informant didn't say. Get with him and find out what he knows. I'm sending you coordinates for ไม่ me. กด Roger that. We're on it. เก็บออกมาเลยได้ไหมเหรอ นี่มาแล้วขึ้นละไม่ก็รู้แล้วว่ากดออกมาหมายถึงว่ามันต้องรอให้มันพูดเสร็จก่อนไงพอเรากดออกมาแล้วมันต้องมีพูดต่อใช่ไหมล่ะมันอยู่เขตไหนวะเนี่ย Patch it through. นี่ง ไม่รู้ดิ เจอแล้วมันบอก We've บอก got จุดเลย intel on a convoy of trucks loaded with cash heading to cartel bosses in Mexico. มาทีนี้ El ขึ้นเรือ Baquita is believed to be leading. Hey, you. Hiding at the church, but they're out there looking for me. เฮ้ยเราต้องไปบู๊มันเลยเว้ยเราไม่ต้องเดินหรอกนะไปถึงที่เลย ปืนอะไรวะ ปืนพกไง อ๋อ ปืนพกวางมายัง ถือว่าดีใช้ได้เลยนะเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละเก็บเสียงด้วยติดเก็บเสียงด้วย They really fucked up the smuggling opium from Amsterdam, no? There's no way the cartel can rebuild it. Did you really have to kill El Gato twice? ไหนวะ ข้างหน้านี่ไงในเหมืองเนี่ยเดินไปก็ได้เอารถไฟไปเหยียบเลย ทำไมเป็นสีขาวอีกแล้ววะ ขาวเลยเฮ้ยจะขาวได้ไงเราไปกดผิดที่ป่ะไอ้ทีมไม่จอยมาอะ ผิดตรงไหนเนี่ย เมื่อกี้เข้าไปคุยในบ้านยังคุยไปแล้วใช่ไหม คุยแล้ว คุยแล้วทำไมไม่ไอ้นี่อ่ะมันต้องเป็นสีเหลืองนี่ สีเหลืองเนี่ย เป็นขาวอีกอะ นี่ไงก็คือ สีขาว จอยอันใหม่ดิเมื่อกี้ไปจอยไหน
เมื่อกี้ก็เห็นเหลืองอยู่กดใหม่ดิ We've got intel on a convoy of trucks loaded with cash heading to cartel bosses in Mexico. El Boquita is believed to be leading the convoy. มันจะคุยกับ NPC ไม่เสร็จเลย Trucks and destroy them, and if possible, take out Boquita as well. เหลืองละ ไม่ทำไรวะ พอไปคุยกับมันข้างในเมือง ไปหาสาวไปหาสาว ไปหาสาวมีคนเลยวะบอกเข้าไปคุยง่ายๆเลยยิง เปล่า There's the informant. Let's hear what he's got to say. คุยได้เลยปะ El Boquita. Bowman says you've got something for me. It's gonna cost double this time. Take it up with her. Tell me what you got and I'll put in a good word for you. อ๋อเป็นคนให้ข้อมูลเรา And he's got to get a shitload of money up to the bosses in Mexico. So he's running a big convoy up there tonight. How big? Couple of Yung armored mga trucks tao. full of cash, maybe half a dozen Tao, armored ito. cars, maybe even a couple of helicopters. Serious shit. Where's the convoy? Just being cautious as fuck. Only he and the drivers know the route. That's not good enough. I need a location. How about this? I know where you can find El Boquita. He's here in Kawani to make sure the convoy gets through. You follow him, he'll take you straight to the money. รถขนเงินอยู่ที่ไหน Gunshot till we have the money in sight. ฮอไปไปเรื่อยฮออยู่ไหนเฮ้ยยังไม่ขึ้นเลยไป พี่อีมจีทำไรวะ นั่งทำไร นั่งทำไร โอ้ยเรือปืนอยู่ ท่านทำไรวะก็เลยงงอยู่ท่านทำไร Heads up. We got a turret. We got a mounted weapon. ไม่มีแจมด้วย I got eyes on a mounted Turret weapon. number 2. There. มีแจมอ่ะ ไม่มีแจม ไม่มีแจม And target number 3. มีเนยไหม Target number 5. Tango is fucking down. โดนยิงว่ะ Count is now 5. Bowman, we've got eyes on El Boquita. We'll tail him to the money. Roger that. We've got a tap on his cell phone. If he makes a call, says anything about the money or the convoy's route, you'll be able to ใช้ listen. ดาวเทียมสแกนแม่งที่เขียดไปสแกนทีหาทีละตัว รถขนเงินน่ะเฮ้ยรถขนเงินน่ะเฮ้ยมันไปแล้วเฮ้ยมันไปแล้ว มองไม่เห็น มันเห็นใครมันวิ่งไปเลยอ่ะ Lydia, amor, I'm almost there. เฮ้ยมันเป็นคนไม่ใช่เหรอมันขับเอาอะไรหนีวะน่ะ That doesn't mean this isn't crazy. เข้าไปใกล้ ต่างกัน ไม่ได้ 17 วิแล้ว หนีไปเลยยังไม่ทันเตรียมตัวเลย รอเฟลเอาใหม่ อินรีบเข้าไปเกินไป มันยังไม่เห็นตัวไม่มีโม้ไม่ทันเลย I like it. มันก็เหมือนให้เราวิ่ง เดี๋ยว ตาม ไม่ เลย ทัน Te amo. เข้าไปใกล้ปั๊บมันวิ่งหนีเลยไง มันให้เราตามไง มันไม่ได้ ตามทันได้ไงมันขึ้นรถแล้วอะไรยังไม่ได้รถเลยไอทีมก็ระเบิดฮอทิ้งอีก
ไม่ได้ระเบิดทิ้งฮอตกหอมันตก เข้าไปคนเดียวก็พอตามนี่พอก่อน I asked Pacatari to send some vehicle. ไหนวะ Sure are a lot of lights and switches up here. ได้ We need to advert approach him. Stay down. ก็ไม่รู้อยู่ดีมันอยู่ไหน I got eyes on none of them. ไม่เห็นยิงทิ้งเลย มันระเบิดได้ไง แสดงว่าต้องให้จับ มันให้ตามแล้วใครไปยิงมัน ยังไม่ได้ยิงมันเลยนะ แล้วทำไมมันระเบิดอ่ะ อะไรแล้วตุ้มๆอะไร เออ โอ้โหยิงข้างหน้าไม่โดนมันหรอกนะ มันไม่ให้รู้ตัวไง มันให้เราตาม คือลงไปเดี๋ยวมันจะขับรถหนีไงก็เหมือนเดิมอะลงเข้าไปใกล้ตัวแล้วมันก็ขับรถหนีไงTolman, we've got eyes on El Boquita. We'll tail him to the money. Roger that. We've got a tap on his cell phone. If he makes a call, says anything about the money or the convoy's route, you'll be able to listen in. Coming up on the target area. El Boquita's อ๋อพอเจอตัวปุ๊บแม่งไอ้นี่เลย ไปแล้วน่ะ นั่นไงมันไปแล้วน่ะ เรียกฮอไม่ทันละฮอไม่ต้องรอ1 นาทีหรือเรียกอะไรทันวะอ๋อปล่อยไป Eyes รอ up. ไป Let's get อย่างน้อยก็รู้ละตอนนี้มันอยู่ไหน Buttering me up, but I like it. Igual, te amo. Let me speak. เรียกฮอเลย เดี๋ยวไปมาร์กตัวให้ Are you coming home? ต้องรอ ไปถึงอีกตาหนึ่งไง Chaparita. รู้แล้วมันเกิดตรงไหนไง เมื่อกี้อุตส่าห์เรียกฮอมา Listen to your mama. Can I have a puppy? I want นี่ก็กำลังรอให้มันคูลดาวน์อีก10 วิกำลังจะสแกนเลย ตู้มเลยเหรอขับฮอเลยเดี๋ยวเอาโดรนไปสแกนใกล้ๆ รู้แล้วอยู่ตรงไหน เห็นตัวปั๊บมันไปเลยไม่ใช่วะ เดี๋ยว เออ เรียกก่อนเอ้ามันให้รอให้เรียกใหม่วะเมื่อกี้มันกูดาวใหม่เนี่ยรอบใหม่ให้กูดาวใหม่เรามีฮอมาแล้วนี่ใครเรียกมา ฮะ อีกเรียกฮอมาแล้วขับลงไปเลยขับลงไปเลย กลับไปแกน We need to advert approach him. Stay เอ้า down. เอาอีก ปังอีก พังวะ ขับแล้วจะลงทำไมก็ขับไปเลยรอ16 วิเรียกมา เอาไว้ I asked the rebels to send ได้ฮอแล้วบอก ได้แล้วเข้าไป I'll fly. ขึ้นยัง แล้ว Tolman, we've got eyes on El Boquita. Yeah. Tail him to the money. Roger that. We've got a tap on his cell phone. If he makes a call, says anything about the money or the convoy's route, you'll be able to listen in. นี่ไงพอมันพูดเสร็จรถมันจะวิ่งออกไปเป็นไรทีม ไปเลย ยังไงไปแล้วรถวิ่งแล้ว ไปแล้วไปนั่นแหละโอ้ด้วยโอ้ด้วย
heavy vehicles, 1 helo. We need to keep those money trucks from reaching Mexico. Just as important, we need to take out El Boquita. Killing him will destroy Sueño and Nidio's relationship. Roger that. Drone is airborne.คิวเลยนี่หว่า There's another tango. There's a third one. มันเข้าไปในตึกแล้วอ่ะ Destroy the money and kill คิวมันนั่นแหละคิวไอ้ตัวนี้แหละเดินเข้าไปในตึกแล้ว We got a couple of narcos. แล้วมันนี่อยู่ไหนเนี่ย Tires. Tango 5. คิวมาเลยคิวไอ้นี่ก่อน ฆ่ามันเลยใช่ไหม ฆ่ามันเลย แล้วรถขนเงินอยู่ไหนวะ บอกให้คิวไม่ได้คิวเลย Got him. HVT is down. Say again. El Boquita is dead. ฆ่ามัน แล้วรถขนเงินอยู่ไหน รถอยู่ไหนรถเนี่ยรถ That whip's got an alarm. Just spotted one with ปัญ some. หาคือเงินน่ะอยู่ไหน ลายเงินอยู่ข้างในบ้านมีไหมลองดู มีบ้านไปปล้นรถเปล่า ไม่ได้ปล้นมันให้ทำลาย Yo, we got a small cartel element. Point him out. Over by the dump. ไปปล้นรถ That's a kill. รถขนเงินอยู่ไหนอะ หาอยู่เหมือนกัน เดสทอยมันนักทำลาย ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าคันไหนคือรถไหน Okay, we're still good. เอาง่ายๆก็ระเบิดให้มันหมดเลยแล้ววางซีโฟ I got a Tango number C4. 3. I got eyes on another one. Demo is primed and in หมดแล้ว หรือว่ารถขนเงินไม่เกิด ทำไมรถมันไม่ระเบิด เนี่ย C4 primed. Move, it's gonna blow. ทำไมมันมีจุดหยุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร บอมมัน หายว่าไม่เห็นว่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ที่ลูกศรชี้ลงไม่มีอ่ะ ไม่เป็นอ่ะ ตรงที่วางไม้อ่ะ เป็นไหม ไม่เห็นมีเลยเอาแล้วอ่ะปักอีกแล้วอ่ะ Damn. ปลั๊กอีกแล้ว Sound of that. นลองออกดิ Tenants running ไหนรถ away. ขนเงิน ออกแป๊บ เนี่ยไอทีมออกรถขนเงินมาเลย That's it, we're clear. Gee, escort car has been destroyed. Roman, this is Nomad. We've taken out the money truck and El เจอไหม เกิดไหม ได้เควสไหม ได้ ไอ้ทีมาได้ไหม ไม่รู้ We'll see if she makes a run for it or tries to bake Sueño. ได้เลยวะ ได้เควส Either way, she's gonna expose ไม่ขึ้น herself. อะไม่ขึ้นเลย ก็ทำอีกกล่อง Get her. Tango is ไอ้ที fucking บอก dead. ปั๊บรถขนเงินโผล่ปุ๊บเลย Clear. How you guys holding up? Nomad, I've จะ just เห็น got จะ word. ขึ้นเลย Thanks to us, the Team up by beauty the queen joy. smuggling operation is such a clusterfuck. บอกแล้ว อย่าให้พี่อิดเป็นหัว ใช่อิดเป็นหัว Her อัน daughter เนี้ย กู Valeria. อีกแล้ว She's holed up at her hacienda with her daughter. She's got
หนูเริ่มใหม่เลยนะ ไปเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ I'm driving. เอาฮอไปดิ เราค่อยไปเรียกเขาตรงนู้น เราขี่รถไปก่อน แล้วเราก็จะทำของเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมพวกความมั่นใจเราทำของเรา Now there's some speculation that a rival car. อีก800เหรอวะเรียกฮอดีกว่าแม่งขี้เกียจขับรถละ มาวะ I asked Pacatari to send us a vehicle. Hola, Yankee. We ไหน got your พี่โบ chopper. ตรงไหนวะเนี่ยฮอเนี่ย เฮ้ยมันปลดล็อกแว่นอันใหม่ให้ด้วยอะเข้าไปดูมั้ยยัง มันคือ เพื่อนกันแดดสีดำ I got it. I'll fly. ยิงขึ้นมาเลย ปล่อยโดนแล้วมันจะนี่โยน ไม่ถ้าฮอนิ่ง อ้าวนี่ไง ไปกดขึ้นก่อนได้ไหม แม่ปวด ยังไม่ได้กดขึ้นเลย เฮ้ย แค่กดปล่อยปุ๊บแม่งไปเลย ปกติปล่อยพี่ปล่อยก็ไม่เห็นเป็นไรนะ เรียกใหม่เลยเรียกใหม่เลยเรียกใหม่เลย อย่าพึ่งเข้าไป The rebels coming through on that vehicle. ใครเรียกแล้วอ่ะ ฮะไปโพอยู่กลางฐานมันนู่น อ๋อชิบหาย ปวดฟัก เอ้ย Deploying the drone. ไม่เห็นยากเลย Bowman, we've got eyes on El ไปให้มันขับรถหนีไป Roger that. We've got a tap on his cell phone. If he makes a call, says anything about the money or the convoy's route, แล้วก็ไปขึ้นฮอ listen in. แค่นั้นแหละ ทำไมมันไม่ไปวะ อีกแล้วอ่ะ We searching this location for intel. อะไรของมึงเนี่ย ต้องคิวมาเลยเหรอ่ะ มันไปยิงทำไม มันไม่คือ เดี๋ยวมันอาจจะวิ่งไปก็ได้ เปิดถ้ามันวิ่งไปมันคงไปแล้ว ก็พอมา เรียกเลยเนี่ยเรียกตรงนี้แหละ เออ เรียกแล้วขับไปเลย เดี๋ยวเรียกอย่าเพิ่ง Fuck it. กำลังจะเอาโดรนบินออกไปเลย Eyes on a small group of tangos. He's history. That was เอ้า fucking close. what แต่มิชชั่นเฟลอะ อะไร พี่ไป วะ เก็บมันเลยเด็มันเดี๋ยว
แล้วใครยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ๋อ พี่นี่แหละ I asked the rebels to send over a vehicle for เอ้า us. ใครเรียกอะไรวะ เรียกฮอ มันจะเรียกรถไปเลย ยิงกลางเลยนะครับ ขับเร็วไม่ได้เนี่ย ขอเดินไม่ได้ อ้าว เฮ้ยหอมม่วง แต่เราบินสูงว่ามันจะมองเห็นได้ ไม่มันตามมาหาหอมม่วง นั่นไงรถขนเงินนู่นไงจอดอยู่นะ แดงเถือกเลยเนี่ย มีฮอด้วยเนี่ย พึ่งเข้าไปนะอย่าพึ่งเข้าไปทำลายรถคนนึงก่อนคนนึงไอ้หยิบไปลงฝั่งนู้นหยิบไปลงข้างหลังเป็นข้อมไปฆ่ามันข้างหลังอีก Bowman, we found the convoy. I count at least 3 heavy vehicles, 1 helo. We need to keep those money trucks from reaching Mexico. Just as important, หยิบไปฆ่ามันเดี๋ยวนี่ทำลายรถคนนึงเอง killing him will destroy Sueño and Nidio's relationship. Roger that. ยิง ยิงไงวะ จะยิงไงวะ นี่ไง โอ้ เอ้า แม่ง ระเบิดแล้วนั่นไง ยังอีกเหรอ ระเบิดแล้ว Got him. HVT is down. Say again. El Boquita is dead. Bowman, this is Nomad. We've taken out the money truck and El Boquita is KIA. Outstanding. 10,000 ซัพพลาย Royally fucked. น้ำมัน See if she makes a run for it or tries to beg Sueño's forgiveness. Either way, she's gonna expose herself. And when she does, we go get her. ก็ปลดล็อกไอ้ผู้หญิงนี่เขาเนี่ย ใช่ใช่ผมลองขึ้นจะไม่ขึ้น ของพี่ขึ้นยังไง ปลดล็อกแล้วอ่ะแต่ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะยังล็อกอยู่เลย ขึ้นแล้ว ไหนวะ ตรงไหนวะเมื่อกี้จำไม่ได้นี่ We've caused so much damage ยังไม่ขึ้นเลย to Flores' network that El Sueño decided he's better off without her. Extract Flores ยัง and ขึ้น her ล็อกอยู่ daughter เลยเนี่ย before the Sicarios ผู้ get หญิง to อะ them. นะ เออ ไม่ผ่านแล้วนี่ เออไงเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่ง รอสักพักก่อน พี่ออกนะ ยิงนอนยิงซ้ายมา ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี ยังขึ้นเป็นสีขาวอยู่เลย น่าจะต้องรอแหละมั้ง ไม่ขึ้นนะ น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งอะ เดี๋ยวรอสักพักก็ได้ ขึ้นใช่ป่ะขึ้น ยังไม่ขึ้น มันไม่ได้ดูว่ามันแต่พี่แก้ม
ทำไปเลยจบแม่งยังไม่ขึ้นอะ ไม่ขึ้นแล้วมัน ไม่ขึ้นอะ ก็คลิกเข้ากับจอยได้แล้วคลิกที่แมป โอ้ไอ้บ้านหลังนี้นี่เองมันนั่นที่เราถูกไว้ขึ้น รู้ แล้วเข้าทางไหนเข้าทางเดิมไปดิเดี๋ยวพี่รอพี่ต่อมาเราพี่ต่อ Damn, look at that. Barvecho's plot to mine. I guess Santa Blanca owns this too now. They've got their hands in every Bolivian industry. The billion-dollar question is who's buying from them? Oil from drug cartels and terror. พี่จอยเข้ามาใหม่ Bolivia. 2 Marine Embassy guards were injured in the blast.สีขาว ไม่ขึ้นเหรอวะ ก็ลองออกจอยกันก่อนดิกดยกเลิกเควสในแผนที่ดิเป็นอะไรของมัน ยังไม่ขึ้นอีกอะเดี๋ยวออกหมดเลยอะทำไมมันจอยวิวได้ อะไรหมดอ่ะมันทีนี้เป็นไอทีมบั๊กแล้วเนี่ยกูบั๊กแล้ว เนาะ เปลี่ยนคนบั๊กแล้ว ใส่โอ้โหแม่งจอดเรียง Esa mujer te va a arruinar. ¿Quieres que te sea un desculo, hijo de puta? ¡No quieres! ¡No, huevón! Porque puedo volver a la casa. ไอ้ทีมขึ้นไหม ขึ้นละ เอ้ยที่แท้ก็ไอ้ทีมบั๊ก ก็ออกใหม่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ พอแม่งจอดเรียงกันเป็นตับเลยอะตอนที่เราลงกันคิด มันขึ้นคุยกับ NPC แล้วนะแต่เสร็จเควสเสร็จไม่ขึ้น อ๋อ ชิบหาย มันให้เราไปหาตัวไอ้เนี่ยเดี๋ยวอันดับแรกเราเก็บสไนบนหอคอยอะเดิม ขอแต่งตัวใหม่ก่อนแล้วกันงั้น เอาฮอบินไปไหนใครเอาฮอบินไปไหนวะ นี่แหละไอ้ที่เรารอบไปเก็บของข้างในกันแบบเงียบๆนี่หว่า ใช่ใช่
มาอย่างแนบเนียนด้วย สอดแนมไปก่อนแล้วกัน ก็จะเข้าไปเงียบๆเหมือนเดิม Deploying drone. Got another tango. I got a third. อะไรวะ เงียบพอไหม And target number 3. Sueño's people are hitting the hacienda now. Let's move. The alarm's sounding. เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครข้างนอกอ่ะมันไงฮอมันอยู่ข้างบนนะใจอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ปล่อยโดนเข้าไปมันก็ทำนี้แล้วอ่ะ อะไรของมัน งงมาก เหี้ยอะไรของมัน โดนเพิ่งเข้าไปส่องยังไม่มีใครรู้ตัวเลย เหี้ยอะไรของมัน จะบอกว่า ผมกำลัง โหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอวะ นอนหมอบแต่งตัวอยู่ข้างนอก ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย อิดเข้าไปได้ไงวะอิดเอาฮอขึ้นไปจอดข้างบนมันเลยรู้ตัว โอ้ตอนเอาขึ้นมายังไม่หันเลยพออี้ปล่อยโดนเข้ามาเท่านั้นแหละ แล้วไม่ขึ้นเพลงเลยนะปล่อยโดนส่องได้2 ตัว ไอ้นั่นมันไปไหนวะ Thanks, 10. อิดหามันนี่เดี๋ยวล่อเป้าให้ ไม่เจอดิ Tango marked. He's a little close to civilians. วะ Got eyes on Nydia and the daughter. We need them both alive. Mamá! Escóndete, Valeria! Don't come any closer! Cuídala! Valeria! Get on that helicopter! Mamá! No! You wanna kill me, pendejo? I'm right here. None of you assholes is gonna lay a hand on my daughter. We don't want to hurt you or your daughter. We want Sueño. You help us, we can protect you. Holiday. Like I'm gonna trust you. You don't really have a choice. Think you'll survive in the wild on your own? You know Sueño better than anyone. He won't stop till your head is lying at his feet. We are your only chance. ต้องเอามันไปส่งว่ะ We'll see. Let's take your helicopter. We rattled somebody's ไม่ cage. ทำเลย Oh shit. อะไรของฮอเนี่ยน่ารำคาญเว้ย In the dirt, helicopter. ทีมเก็บมันเราเข้าไปไม่ได้ถ้าเราไม่เก็บมันอะ Goddamn. Kilo's down. เก็บอะไรเก็บฮอนะ เราต้องเข้าไปช่วยอิด ตกแล้วนี่ไง ไปทีมไปเร็วมันมีต้อง2 ตัวอิดจับได้หมดยัง มีเด็กด้วย ไปเร็วทีมเร็ว Helicopter incoming. ไมล์กลัมละ คอยดำ ยิงมันอ้าวตายห่า ตายอ่ะ ไม่ได้ว่าเราต้องเข้าไปแล้วอ่ะชี้ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยมึงที่หายไปชุบไม่ได้นะเว้ยทีม เออ ให้แป๊บนึง อิดอยู่ไหนวะอิด บนตึก กำลังเข้าไปหา Shit. เลือกเลยจะเอาเด็กหรือเอาสาว เดี๋ยวเคลียร์ก่อนได้ไหมได้อยู่ข้างอ่ะ เคลียร์หมดก่อนเราเอาฮอขึ้นไม่ได้ ให้ทีมมันเข้ามาก่อนทีมทุกมันที เอาไม่ทีมตายอีกแล้วอ่ะ โอ้โหวิ่งเข้ามาแม่งเต็มไปหมด ทำไมที่เข้ามาได้ทำไมทีมเข้าไม่ได้วะอิดชุบมันทีอิดเดี๋ยวยิงให้ ลุกไปแล้วรอบเดี๋ยวรอก่อน มีฮอจอดอยู่มาขึ้นฮอเลยทีมมาเร็วเราต้องการ มันไม่มีหรอกข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ใช่มันอยู่ข้างล่างทีม ใต้นี่ I got another tango. เอาบ Copter, ริ get เอา down. อิดคุ้มกันที่ฮอทีเดี๋ยวเอาไปขึ้นฮอ I got eyes on another one. มีตามแม่ไปอ่ะ เอามันตามออกมาเลย
Tango number 3. นะ Fuck! จำไม่ได้เว้ยเด็กเนี้ยขึ้นฮอเลยแล้ว บอกโนมาม่าโนมา I'll pilot. แล้ว มีนั่งหน้าด้วยขึ้นปืนเลยขึ้นปืนเลย Got one. ข้างล่างอยู่เลยหาทางขึ้นข้างบนอยู่เนี่ย จำไม่ได้เหรอวะผิดทางแล้วไอ้ทีม จิตตรงไหน บันไดข้าง บันไดข้างๆนี่ไง ขึ้นมาแล้วนี่ไงมันขึ้น2 ชั้นไง ไปขึ้นปืนอีกฝั่งไปขึ้นปืนอีกฝั่งแล้วพาตัวตรงนี้แม่เด็กแล้วพาตัว Watch it with the truck. We need what's inside of it. อะไรวะ I heard he's สะพายมันวิ่งผ่าน อ๋อแล้วไปนึกว่ามีสายล็อกมีตกใจเลยนะ Stop talking. Close your mouth. You don't like El Jefe because he tried to hurt you and your mama? No, I don't like him because he has no hair. Now, there's nothing wrong with not having hair. Maybe he can't help it. Stop talking to her. This is all a mistake. You people are gonna fuck me over the first chance you get. I suspect it's up to you. You're the cabrons who turned El Sueño against me in the first place. Our life was good before you came along. Your life was on permanent fast forward and you know it. We didn't make Sueño send people to kill you. We saved you and your daughter. Right. Now, Coming up on the RP. Oh, Karenya, whatever happens, just remember that Mama loves you. Okay, Mama. อ๋อพอแม่มันลงปุ๊บเด็กมันลงเลย เดี๋ยวอ้อมให้เอาแล้วไปไหนแล้วอ่ะ มันเดินตามแม่มันไปเลย ไม่ใช่หมายถึงว่าคนไปไหนแล้ว นู่นไงเดินลงไปข้างล่างแล้วไง I heard Pulpo ran away. He was watching that cartel cash through their minds on the energy drink company. Without him, I'm not going to talk. Good. I don't want you to. I want you to listen. I want to tell you a story. Long ago, there was a very beautiful princess named Nydia. And one day, Princess Nydia met a very powerful king named El Sueño. Nydia loved El Sueño. He was like the father she never had, and all Nydia ever wanted was to make him proud of her. Nydia was so afraid of letting down Sueño that she even sacrificed. Skill point เยอะซะจนไม่รู้จะอัพ 24Nomad, you'll want to hear this. The activity found a message for you on one of Santa Blanca's websites. There aren't any other 4 Americans causing trouble for Sueño. He says he wants to talk. He's acting like he'll negotiate, sing Kumbaya and hug it out. Sure, it's also a chance to get yourself killed. There's nothing to stop this from becoming a two-way shooting gallery. I don't think you understand. This is a bad idea. I understand. Send us the info and we'll decide. Fine. ไม่รู้อะยังอยู่ในคัตซีนอยู่เลย เอาเลยไม่ได้ดูแล้วอ่ะแต่ยังคุยไม่เสร็จมั้งนี่ไงเรียบร้อยแล้วเฮ้ยมันเปิดมิชชั่นบอสตัวสุดท้ายเลยอ่ะ มันต้องอันล็อก2 ชั้นไม่ใช่เหรอ ต้องอันล็อกทั้งแล้วทั้งนั้นแหละเราเข้าทางไหนก็จริงๆแล้วความจริงแล้วเราเข้าจากฝั่งไหนเลยฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ไงเอลบูโรน้องชายอะวะเอล
จ่านี่ อันนี้น่าจะเป็นเมียมันแหละ Beauty Queen เนี่ยมันยังล็อกอีกอันหนึ่งไม่ใช่อ่ะ อ๋อต้อง2 คนเหรอวะเฮ้ยแต่มันปล ส ด อง ล็อก คนนี่ มิชชั่นอะไรมาให้ไม่รู้อ่ะข้างบนอ่ะอ๋อไม่ใช่เว้ยใช่มันเป็นมิชชั่นมาเลยอ่ะเนี่ย El Sueño wants to meet. Maybe he wants to negotiate. Maybe he wants to kill you. Either way, watch your ไหน ass. วะยังคุยไม่เสร็จเลย ท่านโอเพนไปเปิดไอ้เปล่าเทพ New Mission ใช่นั่นแหละมาใหม่เลยเฮ้ยแต่เราไม่ทำก็ได้เราไปไล่คนอื่นให้หมดก่อนก็ได้ ไหนบนไหนวะ ไม่เห็นจะมีเลย บนสุดเลยอ่ะขวาบนอ่ะขวาที่มาร์กไว้ไม่เห็น อ๋อ นั่นแหละแต่ยังไม่ทำก็ได้ ยืนแต่งตัวก่อนไปว่ากัน จริงเรายังไม่ทำก็ได้เราไปจัดมิชชั่นอื่นให้มันครบก่อนก็ได้เดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวเราไปทางฝั่งโปรดักชันบ้างฝั่งโปรดักชันเราเก็บไป2แล้วอะเหลืออีก2มันก็ปลดล็อกตัวผู้หญิงแล้วอะ กำลังยืนแต่งตัวอยู่ The cartel can hide this much coke this well. You can bet they can move it pretty fast too. And since we move in smaller caches, they know we're coming แต่ from a big งงมากอยู่ๆก็เสียงหวอ tons นะ of coke. It's hard to move tons and tons of anything very quickly, let alone mountains of cocaine. If there's one thing we know about the cartel, there's almost nothing they can't do with cocaine. They want to move a mountain of coke without anybody seeing it. อีกมากอะไรวะเราไปทำที่นี่ไหม Madre Coca's enforcers arrive every night to collect the coca leaf harvest at a local farm. I want you to set an ambush for these assholes and send a message to Madre Coca that the rules of the game just changed. เอาไงไกลจะขับมอมาไปไหนวะเนี่ย ขับเอสเต้ ไกลแล้วไม่จะขับฮอไปอ่ะ เอาพอขับ จะมาบึ้ม อ๋อจัดให้เดี๋ยวจัดให้ Frag out. Eat it, motherfucker. Frag out. Heads up. Frag out. มันเป็นฮอในตำนานเปล่า แม่งคนนะว่ะ นี่อัพไอ้เต็มแล้ว ไปเลยBetty's. Not for nothing, we're pretty fucking stupid to be going there. It is pretty stupid. But I gotta agree with Holt. There's actually a tiny chance that this is all legit.
like the Cocaleros are putting together a big shipment to hand over to the cartel. We've got an opportunity to take out Santa Blanca forces while they're around. Let's move. We got hostiles in the area.บรรจูไปไหนเนี่ย ตาย ตกเขาตายอ่ะ ความรู้สึกเหมือนไม่สูง เมื่อกี้กระโดดลงมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ตายรู้มากเลยความรู้สึกเหมือนไม่สูง อะไร คิว Yo, we got โค hostiles. เคนอีกแล้ว มีฝั่งโปรดักต์นะไหนๆก็คิวก็ปล่อยคนออกมาเลย Okay, we're still alright. Alright, we're all clear. Drone is airborne. สกิลพอ27 ไม่รู้จะอัพอะไรดี Eyes on a small group of tangos. ก็ยังไม่รู้จะอัพแหละ I'm looking at a small group of tangos. There's one less bad guy. They're gonna see you. Hold up. And target number 3 out is now 5. We're good, we're good. อ๋อให้เคลียร์เหรอเคลียร์ฟาร์ม ใช่ก็ฆ่าให้หมดนั่นแหละ ยังไงก็ต้องคิวให้หมดเคลียร์หมดแล้วเอาเหลือใครบ้างล่างอ่ะ 3 ตัวไง ยิงนะ We're cool, we're cool. Hostiles in the area, stay frosty. We're done here. Somebody's got The a cartel beat on won't get any coca from these guys anymore. Now we exfil and wait for the fallout. I think that's all of them.
อาหารเรดาร์ข้างบนนี่พยาบาลนี่หว่า ใครอยู่ข้างล่างวะอิดอะอิดทำอะไรวะน่ะตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บข้อมูลเลยนี่หว่า Man, these coca farmers got it bad. This bitch Madre Coca's working them like slaves. It's not that much different from the bad old days of the coffee plantations. Back then, the peasants worked for the landowners who barely gave them enough to survive. Meet the new boss, same as the old boss. Is that it? Hey, I don't like it any better than you. I'll fly. But that's the reality. จุด C นี่ใครมา So change things for the better. People หรือเปล่าไม่ใช่ are those people who say they change things for the better. Then they're fucked. กำลังยืนอัพสกิลอยู่ อะไรวะอัพไปแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรให้อัพแล้วอยากได้ใช้มิชชั่นเรียกคนทั้ง2 อันมามันจะได้เรียกคนขั้น3ได้ก็ไปทำสิยากตรงไหน เดี๋ยวหาก่อนนี่ไง ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไซมิชชั่นเรียกรถอะ รู้แล้วเพราะอันอื่นมัน3หมดแล้วไงเหลือเรียกคนนี่แหละไม่3อันนี้ ของนี่อะวะ ไกลว่ะ ของนี่อะไรวะไอ้ที่เป็นรูปปืนอ่ะ2ทิ้งบอม2ยิงทิ้งบอม3เรียกคน2ตา3 โอ้โห ตาเต็มแล้วอ่ะ มันอยู่คนละโลกกัน ตาเต็มเลย ก็ไง ตาเต็มเลยดีกว่า ก็ไปทำสิไซมิชชั่นอะไรนะเรียกคนเหรอเรียกคนมันต้องเปิดเสาสัญญาณไม่ใช่อ่ะใช่ต่อสัญญาแหละไม่หาเสาสัญญาณใกล้ๆมันมีตรงนู้นใกล้สุดแถวนี้เลยก็เหมือนเราจะเก็บไปหมดแล้วข้างล่างนี่ไงไหนติ๊กเนี่ยฟาทาวิลใกล้ๆด้วยมีพยาบาลกำลังวิ่งผ่านทั้ง2 คันก็พี่ก็ติ๊กตรงนู้นไปไม่ใช่เหรอทีแรกอะติ๊กไปอยู่ข้างบนนู่นข้างบนไงขวาบนนู่นอ๋ออิดมันว้าไปแล้วไงก็ใกล้ๆเองแป๊บเดียวเองน่ะก็ฟาเทเวลไปแล้วตกลงอันไหนก็ทำแม่ง2 อันพร้อมกันเลยเนี่ยง่ายดิ อิดเราเข้านู้นเลยเดี๋ยวเรียกฮอทีมไปเก็บตรงนั้นเลยเพราะว่ามันต้องการ2 อันพอดีเลยจะได้เวล3ก็เรียกมาสนับสนุนได้เยอะหน่อยมีพอไม่อยู่เอาเลยเอาเลยยังมีรากอะไรติดมันด้วยก็ไม่รู้ยังมีใบกล้วยติดคอด้วย Get the next antenna. Hustle. ฮะติดขาคอเลยไปถ้าเปิดแล้วติดขับคอไปเลยนะไป Next antenna in sequence. นั่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเดี๋ยวฟาดไปได้ป่ะไม่รู้นะแต่ค
คตรไกลอ่ะนาทีนึงแม่งใครจะเปิดทันอ๋อให้2 นาที Ask Pacatari to send us a vehicle. Oye, we got your helicopter. ตรงนั้นทันตรงนี้จะทันหรือเปล่าเนี่ยแม่งไกลชิบหายแถมฟ้าก็ไม่มีที่ฟ้าด้วย พอไหลมาชนตายเยี่ยมยอดอิดถึงแล้วนี่ว่าทีมเหลือกี่นาทีอะ18 วิไม่ทันละอิดทันแล้วเนี่ยเรียบร้อยเหลือเวลาตั้งเยอะทีหมดเวลาดิ แม่งถึงเสาพอดีเลย เปิดไมค์เดี๋ยวไปช่วยอยู่ไหนวะดีเลย์ไม่เสร็จเลยมันก็ดีเลยรอคูดาวตรงนี้ทำไปยังไงนายตรงไหนติ๊กเนี่ยไหนวะยังตรงเนี้ยเร็วอยู่Hola, compas. With our combined efforts, our success continues. When my men and I are old men, we will look on these days as a golden time. I'm sure we will too. Yes, but this is not your country, is it? The feeling is not the same. But soon, we will celebrate a final victory together.ก็เปิดตันโค้ดเบต้าไม่ใช่พี่เคยไปเปิดเองก็ทีCarajo, nos están atacando. ¡Cubran! They've seen us. That's a kill. Good shooting. Let's clean up and move on. เดี๋ยวไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว ได้เดี๋ยวแป๊บขั้น 3แล้วเว้ย3ยังไง3แล้วไปดักเก็บของไม่ดีกว่าแล้วแต่สกิลพอยต์หมดแล้วนี่หว่าทีมอยู่ไหนวะเนี่ยปล้นคอนวอยอยู่ตรงไหนอะตรงเปิดเสาสัญญาณChopper inbound. หยุดแล้วยิงคนอยู่เนี่ยหาคนไม่เจอ Movement on the road. Got eyes on the cartel food truck and escorts. Looks like a resupply convoy.
อ้าวเหี้ยตกตาย Hostile down. Clear. How you guys holding up? Blue truck secure. Let's call in the location to the rebels. อยากได้พยาบาลนะสิตอนเนี้ย หาดิ อาหารกับพยาบาลกับสัญญาณเนี่ย อาหารกับไอ้นี่แม่งโคตรเยอะเลยมีเป็นหมื่นเลยนี่ไงพยาบาล บวกเหมือนกันอาหารเกลี้ยงแล้วอ่ะจะไปอัพอะไรก็ไม่ได้แล้วอ่ะสัญญาณเหลืออยู่800อ่ะ ทุบดิ อ๋อ จะได้ไปยิงรถพยาบาลต่อ มันจะผ่านแล้วอ่ะเอ้า จะผ่านแล้วเนี่ย ผ่านเร็วนะวะ ยังมีอีกคันให้แก้ ถ้าคันนี้ไม่ทันเมื่อจะไม่ทันเอาคันนี้แทน ยิงเลยยิงเลยยิงเลย That truck has shit we need in it. Don't blow it up. โดน หยุดไหมหยุดแล้วนะ 2 นัดรู้เรื่องหยุดแล้ว คอยยิงหลังให้พี่ด้วย That LT's getting away. คอยแบ็กอัพให้หน่อย หาจุดยิงก่อนต้องยิงฮอก่อนเนี่ย ฮออยู่ไหนกัน บินอยู่เนี่ย ไม่โดน มันบินไปไหนของมันช่างแม่ง Target down. That's one tango down. หมด หมดแล้ว That's it. We're clear. That convoy there has a truck filled with เหลือ medicine could use. Let's snatch those drugs. รอไอ้พยาบาลอันเนี้ยวิ่งผ่านอีกรอบหนึ่ง Nice job. The rebels will make great use เดี๋ยว of มันต้องวิ่งผ่าน this. Far better they have it. วิ่งผ่านเส้นเดิมเนี่ยแหละ โอเค ยืนเปลี่ยนสีชุดรอ The drone is up. I see a second target, and baby makes 3. That's a kill. Good shooting. Let's clean up and move on. I'm riding the motorcycle. Unidad bird approaching. Stay down. มันวิ่งอ้อมอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวมันวิ่งกลับมาทางเดิมเลย รออันนี้อะไรพยาบาลอ่ะ เก็บอะไรก็ได้ แต่อยากได้สัญญาณมากเลยเพราะว่าสัญญาณเหลืออยู่800เก็บอะไรก็ได้เลเวลเต็มแล้วอัพทุกอย่างเกือบเต็มแล้วเหลืออย่างละ1สกิลก็เหลือมันนิดๆหน่อยๆไอเทมไอโดนเหลืออยู่นิดหน่อยแล้วก็ไอเทมก็นิดหน่อยเกือบเต็มหมดแล้วสปีดยังขาด ทีมนี่เป็นอะไรวะยศเป็นอะไรวะไอ้นั่นเป็นอะไรวะไอ้สไตล์เป็นไง อะไร ไอ้สไตล์เป็นอะไรนะ เป็นอะไรวะเรนเจอร์ กดเข้าไปดูดิ ไม่รู้
ยังไม่ได้ดูเลย กด I แล้วกด H อ๋อนั่นนะรู้อยู่ เป็นไรกดดูดิ ตายอ่ะ เออ ตูในนี้ดูตรงไหนวะ อยู่ข้างบนเลยขวามืออะ เรนเจอร์เหมือนเดิมทำไม ยังเชื่อเหมือนเดิมนะสเตลคิวเท่าไหร่ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ พี่อีก็เข้าไปดูได้เย้ เข้าไปดูยังไงมันดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ดูได้ กดวิวโกดโปรดักอ่ะ ไม่ใช่วิวโกดโปรดักอ่ะมันจะมีอะไรอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะที่ให้ดูของเพื่อนได้สเตลคิว58%ดูในนี้นี่แหละ ดูยังไงวะ ต้องดูข้างนอกหรือดูข้างในนี่แหละ ดูข้างนอก นี่ไงไปที่ล็อบบี้แล้วอินฟอร์เข้าใจ โอ้อินโฟ ใช่ เช็ดว่า ดูได้ดูของเพื่อนอ่ะ ดูในลิสต์เพื่อนอ่ะดูได้หมดเลย ไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้น อยากได้ชุดดำส้มเลยแม่งน่าจะเท่ เออ ไอ้เหี้ยมีกางเกงลายด้วยพี่โจยี่ มันปลดล็อกมาดีกว่ายังไม่ดูเลยเฮ้ยหัวนี่มันคืออะไรอ๋อลายบากก็ accessory มีกางเกงลายด้วย เป็นไรแว่นตาเป็นแว่นตาเท่จัดไปปลดล็อกแค่นี้เหรอโหเดี๋ยวมีถุงมือด้วยโคตรเด็ดอีถุงมือส้มอ่ะ เห็นแล้ว มันเป็นเซตของมันอ่ะ ต้องปลดล็อกสตอรี่อะไรเนี่ยแหละ มันกำลังวน แต่แว่นดำที่ปลดล็อกมาใหม่แม่งโคตรเท่ ใกล้แล้ว Got a tango with multiple civilians around. ทีมใกล้ๆถึงเลยทีม ยิงก่อนพี่ขอไปเก็บของ Mamá, it's me. Gabi? Ave Maria Purísima. เก็บเลยวะ อ๋อ I don't have much time. He may come back in time. Mamá, ยิงแล้วจอดแล้วด้วย it's a polvo blanco. It makes him more violent. Violent? Pero mija, you do know who you married, don't you? Mama, he looks up women from the village. He tortures them. ¿Y qué? They're just Bolivianas. I don't care about them, pero tengo miedo. I'm afraid. He thinks I'm cheating on him. He threatens me, shows me pictures of what he's done to those women. วิ่งหากันยายวิ่งหากันยาย Got a truck carrying medicine right in the middle of that convoy. Let's hit it.
Tango down. อย่างนี้ต้องเจออย่างนี้นี่รู้เรื่องตายเรียบ หายเป็นแถบ เกมอย่างนี้อะปืนพกยิงอยู่ก็พอดีตายพอดี หายเป็นแถบ พี่ดิวรู้เรื่อง Rebels are gonna love this. It's a pharmacy's worth of medicine for their people. นี่มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ไอ้นี่มันวิ่ง อะไรวิ่งมาวะ รถสะพานวิ่งรอบไหนวะเนี่ยอันเนี้ยเฮ้ยทีม วิ่งมาทางเนี้ย วิ่งมาทางเนี้ย เควสตรงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วอีก2 อันที่เราไม่ได้ทำมันจะไปทำไหม ก็เดี๋ยวไปทำปนของก่อน เห็นแล้วแหละเห็นแล้วมันขึ้น เห็นมันขึ้นตั้งนานแล้ว อ๋อพี่เพิ่งเห็นว่ะเราไปทำเลยจะได้ครบ เห็นมันขึ้นมาสักพักแล้ว ขึ้นมาตั้งแต่ทำไปจับอีผู้หญิงนั่นแล้ว เอาเลย อ๋อมันจอยห้องนี้มาเพราะเราเลิกจอยห้องอิ่มก็ขึ้นเควสดิ ใช่ไง We got Unidad coming in. เฮ้ยรถม่วง วิ่งขึ้นเขาก็จบแล้วไม่ตามหรอก Shitballs. ตามใคร ตามผมนี่แหละ ยิงผมนี่แหละ ยิงใหญ่เลยมึงให้กูมายิงรถสะพายก่อนได้ไหม I call the rebels for a diversion. Copy. We got a fire team moving into position. ยิงมันในพงอยู่เรียกมาแล้วยิงด้วย El enemigo ha retrocedido. Todas las unidades regresen a su patrullaje normal.ไป Hemos enviado refuerzos a su posición. Acaben con el enemigo. พี่เรียกมาแล้วก็ให้มีประโยชน์ Ya vienen en camino tropas de มึงตามมายิงกูถึงนี่เลยเหรอ ตามไม่เลิกอยู่แล้วพวกนี้ให้มันรู้ว่าเราอยู่ไหน That's a kill. Ya sabemos dónde están esos culeros. Vamos acercándonos. Fuck, we're made. พอมาจริง Another tango. Count is now 10. Chopper's approaching. Unidad. Target eliminated. Chopper, down. A small group of tangos. Looking at a small group of tangos. ยิงมะม่วงให้ที Unidad troops Unidad moving in. decided to show up and fight. ตกแล้ว แล้วก็มีลำใหม่มาอีกอะ You're in trouble. Get down. มาสองลำเลย โอ้โหอีป้าเอ้ยมาสองมาอีกไม่ต้องชุบอยู่ให้รอดเดี๋ยวพี่จะเกิดแล้ว
มีกำลังขึ้นไป4 ตัวรถกำลังไปหากูจะถึงสะพายอยู่แล้วเชียวจะไปยิงอะไรทันวะอยู่ก็อยู่รอดแต่กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ไม่วิ่งลงไปเก็บมั้งเหรอ แคมป์เราอยู่ตรงนี้เก็บวิ่งลงเก็บทำไมเติมกระสุนทีเดียวเต็ม ไปเติมมาพี่จะลงไปเก็บสะพายวิ่งสวนกูเฉยเลย มันสนใจผมไงอาปาเช่ I called for rebels to draw their attention. ใครอีกวะ Frag out. Frag out. ไป ได้ของไหม โอ้โหมาเลยเอาของเอาช่วยเราเว้ยเอาเถอะสาเรียกมาอีกแล้วรถมาแล้ว Nice job. The rebels will make great use of this stuff. Far better they have it than the cartel. ช่วยอะไรได้เลยได้แล้วถอย เลิกตามล่าผมแล้ว มันก็เลิกล่าพี่แล้วเหมือนกัน Hemos perdido contacto con las tropas enemigas. Todas las unidades mantengan su información de búsqueda. Las tropas hostiles abandonaron esta zona. Todas las unidades salgan del servicio. วิ่งขึ้นเขาเลยเนี่ย Frag out. Frag out. Come mierda, culeros. ฟาทาเวลมาหาผมได้ป่ะ ได้ไงหรอเวลาที่เก็บลูกปืนแล้วกลัว
อะเหลือกเกินทีมอยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่บนเขา ไหนวะโอ้ไปสกายเลยเบอร์นี้นี่มีดีเลยมันฉีดกันนะเนี่ยสู้วันนั้นไม่ได้เลยยิงไม่ค่อยนิ่งเลยยังจะเรียกคนมาเพิ่มอีกอะเนี่ยขนาดกูตายแล้วนะก็รีเหลือเกินจริงๆทีมยิงมันได้ถึงว่าทำอะไรสถิติไม่ถึงกี่เมตรเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นเลยเหรอความรู้สึกนี้หลบใหญ่เลยเว้ยหลบใหญ่เลยหลบใหญ่เลยเว้ยโอ้1 กิโลถึงกระบ้าไอ้1 กิโลเลยนะเว้ย 1.1 กิโลเลยนะเว้ยถ้ายิงเห็นแล้วได้สถิติใหม่เลยนะเว้ยเห็นจุดหยอดอยู่ที่ปลายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะโอ้โหมองไม่เห็นปืนมันยิงได้เท่าไหร่วะ3 4 5 6 7 8 9ก็ยิงได้แค่1 กิโล 100เนี่ยแหละแต่ภาพมันเรนเดอร์ไม่เห็นไงถ้าภาพมันเรนเดอร์เห็นก็กะถูกอยู่หรอกว่ายิงตัวไหนเกมภาพมันเรนเดอร์ได้แค่เท่าไหร่เอง700 800เองที่เห็นชัดๆอะปรับให้มันเรนเดอร์ได้ดิปรับไงวะจัดไปแบบไฮเอาต้าไปเลยโอ้โหตายกันพอดีลองเต็มเลยตกกูไม่ยอมขอแค่มองเห็นตายแหละเห็นตายเห็นไหมเหี้ยอะไรเลยก็เหมือนเดิมใช่ปะล่ะมันเห็นรถนะแต่ไม่เห็นคนใช่ไงเห็นแต่รถเห็นอะไรพวกเนี้ยแต่คนไม่เห็นจุดตกกระสุนยังไม่เห็นเลยเห็นอยู่เว้ยจุดตกอะเห็นแต่ไม่เห็นคนไงมันเพื่ออะไรวะแล้วฉันจะยิงได้ยังไงเฮ้ยมันขึ้นมาเว้ยตัวอะไรขึ้นมามันจะเดินขึ้นมายิงเราอีกอะไม่เดินอยู่ข้างล่างปรับเวลี่ไฮเพื่ออะไรเนี่ยไม่ได้มองอะไรเห็นเลยเอาขอธรรมดาแหละเปลืองทรัพยากรเหลือเกินเปลืองทรัพยากรเครื่องเปล่าไม่รู้เพื่ออะไรมันไม่เห็นอยู่ดีAntonio's wife Gabrielle is in trouble with the cartel. If we extract her, she might be able to. มากแล้ววะมิชชั่นไงกำลังเปลี่ยนสีคนตีนอยู่
เคยเห็นมือปืนสลิมเปล่าพี่ช่วย สลิม หึ สลิม ก็จะถึงแล้วบอกเดี๋ยวจะได้เห็นมือปืนสลิม เสือคันขึ้นมา อะไรนะ ขับรถอยู่เสือคัน สัน คันแขนอะ เออ ชนเลยเมื่อกี้ดีไม่แหกเขา ไม่ใช่รถคันนี้นะครับบางคันก็ต้องทำ ใช่บางคันก็ง่าย บอกว่าได้เลยไปไม่ทำอะไรหรอกเพราะคุยเฉยไม่ต้องมาก็ได้ เออ เดี๋ยวไปอีกอันเลย We're moving. Stay behind me. Ya pues, vamos. อ๋อ คุยกับไอ้ผู้หญิงคนที่เราไปจับ ในนี้จำได้ไหม ทำอะไรวะ จับในบ้านหลังนั้นไงจำได้เปล่า อ๋อ เออ ที่เราไปที่มันให้เข้าไปค้นในบ้านหลังนั้น แล้วมันก็บอกที่อยู่ของไอ้ผู้ชายคนนั้นแล้วเราไปฆ่า เออ มีผู้หญิงที่เราพยายามส่องกระโปรง เออ ให้จับพาไปส่งที่แคมป์อ่ะ พาไปส่งแล้วมีคนมาไล่ยิงด้วยโอ้โหธรรมดาไม่ได้แค่นี้แค่รุนแรงนะอยู่เต็มแล้วไปอีก เออ ไปส่งตรงนั้นแหละตรงที่มีตามหาคนนั้น I knew I never should have told you anything. อืม They're going to burn me alive because ไม่ of you. ตายหรอก No one's gonna hurt you. I promise. It wasn't always like this. When I first met Antonio, he was a sweetheart. รถมันยังวิ่งไม่ทัน He used to write me letters. No one write letters anymore. But he did. I made fun of him for it. It doesn't seem so funny now. Drug money changes people. This life changes people. The only way to survive is to have eyes in the back of your head. Eventually, you stop looking for it. You've got another chance. You can start a new life. I can change where I live. I can change how I look. I can even change my name. It will never be a new life. Damn, carnal, chale!มันเลิกตาม เลิกตามเราเหรอ เออมันไล่ไปทำเลิกตาม นี่ไงจำได้ไหมเห็นไหมเนี่ย อีนี่อ่ะ เฮ้ย You're never เข้า gonna ไป see คุยดิ Antonio again. Ever. ไม่คุยแล้ว He's on his way to a prison in the มันเราทำอย่างนี้กิน โอ้ ทำอะไรวะเลือกเต็ม เออเหลืออีกอัน Hang on. เหลืออีกเควสหนึ่งอะ ใช่ใช่มาขึ้นรถพร้อมกันเลย เดี๋ยวไปแวะเอาปืนกันเอายังวะเนี่ย ปืน
ปืนแล้วเข้าแล้ว แมกกาซีนเนี่ยนี่ปะ โอ้ยชุดออกจะหลากสี ไปหลังลงด้วย กางเกงมันยังเด็ดไม่พอเปลี่ยนกางเกงอ่ะ ที่ชุดนี้ชุดเดียวพอเหมือนเคยมาเอาแล้วมาเอาอะ Eyes on a small group of tangos. อย่าสั่นหัวสิโยกโยกนี่ให้ยิงง่าย Target down. I'm looking at a small group of tangos. Eyes on ซัพพลาย เนี่ยนักบิน Target number 5. ไหนว่านักบิน1เนี่ยนะ มันแหลกอะไรของมันเนี่ย นักบินตายยังอ๋อตายแล้ว ตายแล้ว Tango down. เบิร์ดคืออะไรยิงชุบขนาดนั้น เวกเตอร์ไง ยิงแป๊บเดียวกระสุนหมดอ่ะ Hold up. There's a weapons case here. We're clear over here. แป๊บเดียวกระสุนหมดจริงๆอ่ะแป๊บเดียวที่ตายบ่อยไม่ใช่อะไรหรอกยิงแล้วก็กระสุนหมด ไม่เคยใช้เลยวะใช้แต่ทาวเวอร์กับไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะไหนว่าอุปกรณ์แต่งปืนอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างนอก This will go nice with my boots. แต่งตัวโคตรมิกแอนด์แมท อ๋อแมกกาซีนปืนกลไม่ปืนแอสเซาท์50 นัดไม่เข้าเท่านั้น50 นัดใส่50 นัดดีกว่าเอาฮอไปส่งก็เลย I'll pilot. ไปส่งไหนวะเนี่ยไกลปะวะไหนวะโอ้ส่งถึงนี่เลย ก็แค่ถ้าไม่ถึงก็แค่โดนสอยแค่นั้นแหละยากอะไร 6 กิโลเฮ้ยแค่ไหนโลเนาะคิดว่านะ มีรถสะพายวิ่งข้างล่างด้วยเมื่อกี้ มาแม็กมาแม็กแล้วไปร้านจอดรถที่สถานี นี่เรามาส่งกับกลางแมปเลยนั่นเนี่ย ใช่ขับต้องปลอดภัย นี่ไง5/6จะไปทำปะเนี่ย5/6เนี่ยนี่ไงแบบไอแมปที่เรายังไม่ได้ทำนี่ อ๋อไปทำนี่ก็บางทีเก็บซัพพลายมาก็เลยส่งรถเท่าไหร่แต่ฟาสทาวเวลอะ เดินตามไป
swiping a helicopter to bring a day into มี focus. สกิลพอยต์3มาร์คให้แล้วนี่ ไหนวะอยู่พอยต์3มาไว้ตรงไหนไม่อยากเห็น อ๋อแสดงว่าพี่เก็บไปแล้วดิ ไม่อย่างน้อยๆก็ต้องเห็นจุดมาร์กเนี่ย จุด A เห็นแล้วเก็บไปแล้วไปวิ่งไปจุด กำลังดักปล้นของอยู่ เดี๋ยวฟ้าไปหาก่อนTake cover already. ยิงไปไหนวะ ก็มันขี่รถขึ้นมาเนี่ย เอาเหรอไอ้เหี้ย ว่าอยู่ยิงข้างล่างแล้วข้างบนมันมาหลุดไปข้างบนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเหลือ5 ตัว4 ตัวClear on this side. We're good to go. Good work. I'll ping the rebels with a location. เดินไปอ่ะ We're Clear good. over You here. all in one God, piece? these fuckers are sloppy. Buckle up, people. Shot. Heads up. They're right next to คน the เดียว fuel ได้มั้ง tank. เดี๋ยวร้องต้อง Deploying drone. ได้อยู่ I got nothing. Tango knows somebody's got a beat on him. ¡Al piso! ¡Todos a su... ¿Qué chingados esperan? ¡A partir de la madre con todo!
หรือยัง เก็บเสร็จแล้ว ไปเด้ไปต่อ 600 เมตร จะวิ่งไป จะวิ่งไปก็แล้วแต่เฮ้ยเก่งกาจมากเลยจนป่านนี้เราก็ยังไม่ได้ไปมิชชั่นที่เราเคยเล่นกับเขาในของทีมต้าจำได้ไหมมิชชั่นนั้น ไอ้5 ดาวนะ เราไม่เคยไปแตะมันอีกเลย เราไปเล่นมิชชั่นเมืองมันแทบ ไป เรา เก็ แท บบ ไม่ ปืน ไป อย่างเดียว ไปปืนอย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ทำอะไรอีกเลย ไปเก็บทาวโวเก็บปืนแล้วก็มันไม่ได้ไปเหมือนกัน ไม่เคยได้ไปเฮ้ยมันเห็น I got eyes on a sniper. อะไรแล้วไงแล้ว That's a kill. ให้ทำอะไรวะเนี่ยเกณฑ์เอฟ Deploying drone. เหมือน Jenny's over here. เคยเข้ามาคนเดียวมาเอาของ I'm looking at a small group of tangos. What's the recon come back? Got their Target number 5. target. Fucking 10 mortar. sighted. เอาดาวเทียมมาร์กแม่งเลย Target marked. Count is 20. ไม่เห็นมันขึ้นอ่ะตุ๊ดเอาดาวเทียมมาร์กเนี่ย Tango down. ต้องเอารหัสไปใส่ เยอะแล้วเนี่ย เคลียร์ให้ดีเดี๋ยวเข้าไปเอง แม่งเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บเสียงเบา ขอเปลี่ยนปืนก่อน ๆเอาแบบเก็บเสียงเบาๆลูกเยอะๆทำไมมันมีแค่30 ลูก We're good. We're good. I got 2 Sicarios. I don't see them next to the school. We're cool. We're cool. ลูกเยอะๆไม่มีไงวะซับแมชชีนกันนี่มีแค่30 ลูกน้อยมาก ได้แค่ 30 น้อยว่ะแต่ยิงเร็วมากบอกเลย ใช่ไง ยิงเวกเตอร์ได้แค่25 นัดเองแต่ยิงโคตรเร็ว เสียงดีด้วยที่สำคัญดาเมจก็ไม่เยอะมันก็ไม่ต่างกับปืนลูกพกหรอกใส่ แต่มันรัวกว่าแค่นั้นแหละ ก็ได้แค่นั้นแหละไอ้ทีมเก็บสไนป์พี่ดิพี่กำลังเข้าไป That tango's down. Okay, we're still alright. Down. You're giving yourself away. เรามาร์กไม่หมดนี่หว่า ฮะ ไม่หมดไงก็บาร์เอเรียมันได้ไม่กว้างเท่าไหร่ Sounds like I found a body. แต่มันขึ้นฮันติ้งละ เห็นศพมั้ง Recon find any Sicarios out there? Sniper's got us targeted. อุ้ยนี่ลืมเปลี่ยนเป็นที่นี่ออโต้ฟูลออโต้
แม่งเล่นสะอ่วมเลย โอ้โหแม่งกึ่งกี่ตัวมาลุมอยู่ตัวเดียว แถมฮอก็มาอีกแม่งพอวอดังปุ๊บฮอมาเลย ขึ้นนี่ทีมขึ้นหอที่ขึ้นเมื่อกี้แล้วเฝ้าอยู่ในนั้นเลย คอยยิงตัวที่มันจะเข้ามา เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเปิดเองคอยเฝ้าหอไว้ให้หน่อยเอาข้างหลังดีกว่าปล่อยโดนกันแป๊บ Sicario over here. The dump. Where else? Target number 2. There. I got eyes on a mounted ไป weapon. ตัดไฟแม่ง ถึงเอาวะ ถึงเว้ย ตัดไฟแม่งเลย นี่ He's history. We're cool. We're cool. ตัดไฟมันทิ้งเลยได้ไหมหมอเข้าไปอยู่ในนั้นที่เหลือพี่จัดการ Careful. Sicario sporting a submachine gun. By the stack of tires. Target is down. Drone is airborne. หมดครบทุกตัวทุกตำแหน่ง มีตัวกำลังเดินขึ้นไปบนหอที่จอดหอ เห็นละ เก็บมัน Tango down. ยิงสไนเปอร์ทิ้งตัวนี้หอด้วย อีกหอไม่เห็นนะดิ บังเกอร์มันบัง ไม่เห็นว่ะ Tango down. ไอ้เหี้ยปืนคออยู่บนดาดฟ้าเลย ใช่เคลียร์เอาให้หมดเลยไงยิงจะยิงสุ่ม4สุ่ม5ก็ไม่ได้เอาโดนแบบเอาเปลี่ยนเป็นโดนระเบิดไประเบิดใส่หน้ามันจะตายปะ ตายแต่มันเสียงดัง โดนระเบิดถ้าไม่จำเป็นที่ก็ไม่ค่อยใช้ We're good. We're good.
เยอะเกินหรอวะ ดิ ไปเคลียร์มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยแต่จะปล่อยมันจริงๆจะปล่อยมันแตกตื่นก็ได้นะแต่จะยิงไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ That's one less bad guy. ค่อยๆเก็บไปก่อนมีฮอบินผ่านแล้วกัน Unidad bird on patrol. Watch out. ไม่รู้เหมือนกันอ๋อม่วง ต้องเงียบเลยมันเห็นก็ไม่ใช่เรื่องดีพอหรอก ยืมสไนของพวกมึงก่อนละกัน ยืมสไนบอทที่เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Target down. ไม่มีจุดยิงเลย ยิงไอ้นี่เนี่ยเฮ้ย Kill confirmed. ตกใจเลย ขณะเอาไอ้สไนเริ่มต้นยิงแล้วเนี่ยยังได้ยินอีกเหรอวะ มันไม่ได้เก็บเสียงเอาสไนบอร์ดยิงไม่ใช่เหรอ ติดแต่เก็บเสียงดิสไนบอทติดเก็บเสียงได้ มันดังเหลือเกินวะ ตกใจแป๊บเดียว ขนาดพี่อยู่ห่างพี่ยังได้ยินเลย ตกใจแป๊บเดียว ใช่ตกใจแป๊บเดียวแต่พี่เก็บได้2ตัวเลยหลังจากที่มันตกใจ มันเริ่มเดินไง เฮ้ยมันเห็นใครวะ เห็นเพื่อนตาย ยิงไอ้ตัวนี้ Okay, we're still alright. ไหนวะ ไม่เห็นวะ เห็นแล้วยิงด้วย That's a kill. ดีนะซอฟต์แมชชีนกันตัวนี้ยิงเบามากเลยพี่ไฟเงียบกิ๊บ เปิดอินฟราเรดยิงแม่ง หาจุดง่ายดี ตรงไหนสีแปลกกว่าชาวบ้านยิงหมด มันยิงไม่โดนหรอหวยละโอ้โหปัดเลยทั้งฐานครับ มองไม่เห็นเนี่ยยิงไปโดนแล้ววะแล้วตอนนี้ก็ไม่ทันละ มันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าผมอยู่ไหน ไอทีมส่งไอ้นี่ขึ้นไปยิงไอ้ตรงคอนี่มันรู้ว่าพี่อยู่ตรงไหน ทำลายปืนคอใช่ไหม ใช่ทำลายคอทำลายคอทิ้งเลยมันรู้ว่าพี่อยู่ไหน Tango down. วันนี้ยิงกัน มันไม่นิ่ง มันขยับแล้วตายแล้วไม่ต้องห่วงเก็บแล้ว
ยิ่งใส่ชุดมิดชิดอินฟราเรดมันยิ่งจับไม่ได้นี่หว่ามีผลพอสมควรนี่มีไฟอะไรรู้กันไปใกล้หมดแล้วลงมาได้แล้วเลิศทีเดียวหายเกือบหมดรู้เรื่องยิงเกือบหมดแล้วยิงลงมาเร็วเหลืออยู่ใต้ดิน He makes 5. ลงมาแล้ว เราเข้าพร้อมกัน ตะไนบนหอ ปล่อยมันไป เฮียเข้าทางไหนวะเนี่ยเข้าทางไหนวะกำลังหาทางเข้าอยู่ หมดละ นี่กระโดดเข้าทางนี้ มายัง มาแล้วเนี่ยทำไร เดทอยโคเคน Frag out. Frag out. Get some. Got a civilian down. What the fuck? The longer they keep looking over there, the better off we are. Target is dead. ชาวบ้านหลบอยู่ข้างๆนี่ เอ้าตายเอ้าข้างๆชาวบ้านอะไรมาตรงนี้วะเนี่ยโอ้ยยิงโดนชาวบ้านไป2 คนแล้วเนี่ย ทุบหน่อย เปิดหวอได้ไงวะมันไม่เห็นนายโคเคน วอจากไหนวะ Frag out. Get some. แล้วไหนโคเคน นี่ไงทั้งหมดเนี่ยโคเคน Frag out. Come in here, culeros. Choppers approaching. อ้าวโอ้มีกล่องให้เติมมั้งอีก Frag out. Good job, guys. Clear the fuck out. Wish I could be there when Nydia Flores explains this still, Sueño. After losing the main stash, no way that competition ends with having He's dead. Bowman, it's Nomad. Outstanding. Losing the cocaine and Antonio both is going to cause major grief for the cartel. Operations in Mojocoyo is going to be crippled for a long time to come. Solid copy. Shifting to the next AO. Nomad out. Hostile down. Eyes in the small group of tangos.ทำอะไรต่อ ทำอะไรพอดิเลิกเล่นจะไปทำงานแล้ว ยังไม่นอนหรอกแต่เลิกเล่นก่อนทำงานก่อนไม่ว่ากัน